The second point master the principle of healthy growing church. ให้เรามาต่อในข้อที่2ของหลักการสำคัญของการที่จัดเจริญเติบโตอย่างแข็งแรง And we talk about the non-negotiables. อันแรกเราพูดถึงสิ่งที่ไม่สามารถเปลี่ยนได้หรือว่ายอมได้ Alright, then now we come to the negotiables. มาถึงหัวข้อที่2เป็นเรื่องที่เราต่อรองได้หรือยอมได้ What it means is these are the principles that we can somehow give and take. นี่หมายความว่าเป็นเรื่องที่หลักการที่เราสามารถปรับเปลี่ยนได้ When you talk about foundation, priorities, process, power, those four are non-negotiables. ที่พูดไปแล้วถึงพูดถึงพื้นฐานสำคัญลำดับความสำคัญที่เราให้กระบวนการแล้วก็วิชานุภาพเนี่ยเป็นเรื่องที่เราต่อรองไม่ได้ต้องยอม But there are some principles that we can talk about it. We can try to either make some adjustment to it so that it continue to contribute the church to grow. แต่หลักการที่2ส่วนที่2นี่เป็นหลักการถัดมาที่สามารถขยับได้ปรับเปลี่ยนได้บ้างตามที่จะทำให้คริสตจักรสามารถเติบโตได้ The first one is good philosophy of ministry. อันแรกก็คือว่าปรัชญาที่ดีของการทำพันธกิจ Every church have a philosophy of ministry. แน่นอนทุกคริสตจักรก็มีปรัชญาของตัวเองในการทำพันธกิจ And philosophy of ministry have to do with the way of doing ministry. และปรัชญาของการทำพันธกิจก็คือวิธีการที่เราจะปฏิบัติทำพันธกิจของเรา Usually it would attach to a kind of long-time serving pastor. อันนี้ที่จริงแล้วส่วนใหญ่ก็มักจะผูกพันอยู่กับศิษยาบาลที่ทำรับใช้ในคริสตจักรนั้นมานานแล้วก็จะผูกติดกับชีวิตของ For instance, if a church being founded by a pastor, ตัวอย่างเช่นถ้าคริสตจักรแห่งหนึ่งเนี่ยก่อตั้งโดยศิษยาบาลท่านนี้ and throughout the years of that pastor in charge of the church, และหลายปีต่อมาเนี่ยศิษยาบาลท่านนี้ก็ได้ดูแลพันธกิจของพระ he เจ้า will lay down some kind of ground rules for doing ministry. และก็ได้วางกฎเกณฑ์หลายอย่างที่ได้ทำพันธกิจในแนวนี้เนี่ยตามแบบฉบับของท่าน And also would put certain kind of emphasis on certain ministry. และบางครั้งก็ได้วางจุดเน้นจุดสำคัญต่างๆในพันธกิจแต่ละอย่าง For instance, a church pastor may be more into music ministry. ตัวอย่างเช่นศิษยาบาลบางท่านก็จะไปในเรื่องของดนตรีของคริสตจักร So the philosophy of the church ministry basically focus on music, worship. ปรัชญาของคริสตจักรก็ในแนวของพันธกิจก็มักจะเน้นไปด้านของดนตรีคือการแสดง And the church may have 3, 4, 5 choirs. แล้วคริสตจักรอาจจะมีคณะนักร้อง 3-4 คณะด้วยกัน And spend quite a great deal of money into music. แล้วก็ได้ทุ่มเททรัพยากรจำนวนมากพอสมควรในเรื่องของดนตรี It's not a matter of wrong or right. It's a philosophy of อันนี้ ministry. ไม่ได้หมายความว่าเป็นเรื่องผิดหรือเรื่องถูกแต่เป็นเรื่องของปรัชญาของการทำปฏิบัติหน้าที่นี้ And some church, the philosophy of ministry is Sunday school. และบางคริสตจักรปรัชญาของการทำพันธกิจก็คือเรื่องระวีวารศึกษาเน้นเรื่อง So นี้ they focus on Sunday school. การมุ่งเน้นในเรื่องของระวีวารศึกษา I know a church in LA. ผมรู้จักคริสตจักรแห่งหนึ่งใน LA The number of Sunday school students is more than the attendance of worship service. จำนวนนักเรียนในชั้นระวีเนี่ยรวมกันแล้วก็มากกว่าคนที่มาประชุมนมัสการด้วยกันในวันที่4 Can you imagine that? I'm talking about adult Sunday school, not children, adult. อันนี้หมายถึงการระวีวารศึกษาของผู้ใหญ่นะไม่ใช่เด็กๆใช่ไหมครับ So the attendance for worship service is lesser than the Sunday school attendance. คนมาประชุมนมัสการในคริสตจักรเนี่ยยังมีจำนวนน้อยกว่าคนที่มาเรียนชั้น That's a philosophy of ministry because they focus on Sunday school. เพราะว่าอันนี้เป็นเกี่ยวข้องกับปรัชญาของการทำพันธกิจของคริสตจักรเพราะว่าเขามุ่งเน้นเรื่องของการมาเรียนพระคัมภีร์ในวันอาทิตย์ That means you should attend Sunday school, but you can give up worship service. หมายความว่าเราจำเป็นต้องมาเรียนระวีวารศึกษาและเราอาจจะไม่ต้องเข้าประชุมนมัสการก็ได้ And I think this is not right or wrong, it's the different focus. อันนี้อาจจะไม่ผิดถูกแต่ว่าเป็นเรื่องว่าคริสตจักรนี้มีจุดเน้นด้านไหน And the second thing is good planning. อันที่สองก็คือว่ามีการวางแผนที่ดี If the church want to grow healthily, ถ้าคริสตจักรจะเจริญเติบโตแข็งแรง of course we need plan.
แน่นอนเราต้องมีแผน I think most of us here have certain kind of a background, either training in business world, in entrepreneur, and in your profession. เพราะฉะนั้นในที่นี่ก็มีหลายท่านก็เป็นเจ้าของกิจการเป็นนักธุรกิจเป็นคนที่เชี่ยวชาญชำนาญในเรื่องของการทำหน้าที่ในด้านนี้ของเรามาแล้ว If you do not plan, then you plan for failure. นั้นถ้าเราไม่วางแผนก็เท่ากับเราวางแผนล้มเหลว So a church, the same thing. และคริสตจักรก็เหมือนกัน We believe in the work of the Holy Spirit. เราเชื่อในการภารกิจของพระวิญญาณบริสุทธิ์ But we cannot just say, okay, we pray to God and then we do nothing. แต่ไม่ได้หมายความว่าเราอธิษฐานกับพระเจ้าเสร็จแล้วเราไม่ทำอะไรเลย The church is about people. เพราะคริสตจักรเกี่ยวข้องกับบุคคล And we want to get the people together for God's ministry. เราต้องการนำคนทั้งหลายเข้ามาเพื่อทำภารกิจของพระเจ้า We need to come up with plan. เราจำเป็นจะต้องมีแผน And just like early days when Moses faced with the immense task of that more than 1 to 2 million people needs. เมื่อในสมัยก่อนที่โมเสสต้องเผชิญกับความต้องการของประชาชนจำนวนเป็นล้าน2 ล้านคน In order to effectively to really lead the people, เพื่อจะนำประชากรเหล่านี้อย่างมีประสิทธิภาพ he need to manage, เขาจำเป็นต้องบริหารจัดการ but he didn't do it. แต่เขาไม่ได้ท So his father-in-law Jethro came in and said, "Come on, you have to do some planning here." ำเพราะฉะนั้นพ่อตาของโมเสสคือเยโทรก็เลยบอกกับโมเสสว่าไม่ได้ต้องมาจัดการวางแผนที่นี่ให้ดี So planning is important. และการวางแผนเป็นสิ่งที่สำคัญ It doesn't mean that if you don't plan, then you will not get anything. อันนี้ไม่ได้หมายความว่าถ้าเราไม่วางแผนเราคงไม่ได้อะไรเลย Still, by God's grace, the church can move on. จะเห็นว่าโดยพระคุณของพระเจ้าคริสตจักรยังคงเดินหน้าไป But if you don't plan, แต่ถ้าเราไม่วางแผน you probably will overlook a lot of areas that really need training or need to strengthen the ministry. แต่ถ้าเราไม่วางแผนบางทีจะไม่เราละเลยการที่ไม่ได้มองเห็นความต้องการที่จะต้องรับการอบรมฝึกฝนอีกหลายด้านของคริสต And จักร as the church continue to expand, และในขณะที่คริสตจักรกำลังขยายนั้น lack of planning will create chaos. การขาดการวางแผนที่ดีก็จะเกิดความโกลาหลขึ้น It will result in probably conflicts. แล้วอาจจะมีผลกระทบต่อการเกิดความขัดแย้ง Let's say if the church here, if we have 1,000 people, สมมติว่าในคริสตจักรแห่งนี้มี 1,000 คนสมาชิก we don't, right? At this point, we don't have 1,000. Do we have 1,000 here? depends on what you say is a registry 700. regularly we have about 700 Okay, 700 people. Let's say if our church have 1,000 now. สมมติว่าตอนนี้เรามีสมาชิกอยู่ 1,000 คน Every weekend we have 1,000 people using these facilities. หมายความว่ามี 1,000 คนเข้ามาใช้สถานที่นี้ทุกสัปดาห์ If you don't make any plan, ถ้าเราไม่วางแผน you'll be chaotic. ก็จะมีความโกลาหลมากมาย You may have 20 different groups, เราจะมี 20 กลุ่ม and each of the groups will need space. แต่ละกลุ่มก็ต้องการสถานที่ของตัวเอง And you cannot let each group will felt led by the Holy Spirit and it just pop in and say, I want to use it, I want to use that. แล้วเราคงไม่สามารถที่จะปล่อยให้แต่ละกลุ่มก็บอกว่าแล้วว่าพระวิญญาณนำตรงนี้อยากจะใช้ที่นี่พระวิญญาณของกลุ่มนี้ก็ใช้ตรงนี้ Because you don't have that many space to use. เพราะเราไม่มีสถานที่พอที่จะให้ทำแบบ So นี้ you have to plan. เราต้องวางแผน You have to manage. เราต้องบริหารจัดการ This is not absolute, อันนี้ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ต้องทำอย่างครบถ้วน but it would help the church to grow in the harmonious way. แต่เป็นสิ่งที่ช่วยเอื้อให้กับคริสตจักรที่ดำเนินไปอย่างสอดคล้องประสานได้ดี And planning also means that we have a common goal การ or วาง direction. แผนยังหมายถึงการที่เรามีเป้าหมายที่ไปในทิศทางเดียวกัน If we don't plan, then the whole church will loosely connected. และถ้าเราไม่มีการวางแผนที่ประสานกันก็ทำให้คริสตจักรเนี่ยไม่สามารถเชื่อมและติดต่อกันไปในแนวเดียวกัน Or even worse, some churches, every department would have their own goal, and every goal never merge. แล้วก็ที่แยกกว่านั้นอีกบางคริสตจักรก็แต่ละแผนกหรือแต่ละฝ่ายนี่ก็มีเป้าหมายของตัวเองแล้วก็แต่ละเป้าหมายไม่เคยสอดคล้องกัน So there is no synergy. แล้วก็เลยเกิดไม่มีการพลังแห่งการประสาน So a lot of resources being redundant. หลายครั้งก็ต้องใช้ทรัพยากรที่ซ้ำซ้อนกันไปซ้ำซ้อนกันมา So planning is important. การวางแผนเป็นสิ่งที่สำคัญ It would help us to utilize the human and the financial resources wisely and effectively. นั้นช่วยเราได้ใช้ทรัพยากรของมนุษย์และสิ่งที่เรามีอยู่ทั้งหลายเนี่ยอย่างฉลาดแล้วก็เกิดผลดี And of course, planning also have to do with the administration. แน่นอนการวางแผนก็เกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการ The so-called church structure. นั่นหมายถึงการมีโครงสร้างของคริสตจักร
and your church is a Presbyterian church. คริสตจักรแห่งนี้ก็เป็นรูปแบบของ Presbyterian So you have to know the Presbyterian structure. นั้นเราต้องรู้รูปแบบวิธีการบริหารจัดการของ Presbyterian And to find out the strength of our structure. เพราะฉะนั้นเราจะต้องรู้ว่าจุดแข็งของโครงสร้างของเราคืออะไร And then to acknowledge our weakness of our structure. แล้วต้องยอมรับด้วยว่าเรามีจุดอ่อนอะไรบ้างในโครงสร้างรูปแบบนี้ No structure is perfect. ไม่มีโครงสร้างรูปแบบไหนที่สมบูร But ณ์ we ครบ need ถ้วน to ทุก know อ the ย่าง strength and the weakness. แต่เราจำเป็นจะต้องรู้จุดอ่อนและจุดแข็งของเรา So that we are able to keep our strength and we continue to improve our weakness. เพื่อว่าเราจะสามารถคงไว้ซึ่งจุดเด่นของเราและก็ทำให้ดีที่สุดแล้วขณะเดียวกัน ก็สามารถที่จะปรับปรุงแก้ไขจุดอ่อนของเรา So good planning. การวางแผนที่ดี And then good location. อันต่อมาก็คือว่ามีทำเลที่ดี Again, this is negotiables. อันนี้เป็นสิ่งที่ไม่ได้ฟิกซ์รายตัว We have to face the reality we live in the metropolitan area. เราต้องยอมรับความจริงว่าเราอยู่ในกรุงเทพมหานครใหญ่ So in order to help the church to grow healthily, การที่จะให้คริสตจักรเติบโตขึ้นอย่างถูกต้องอย่างเป็นระบบ location is important. แน่นอนทำเลเป็นสิ่งที่สำคัญ It's more accessible to the public, ต้องเป็นทำเลที่คนสามารถไปมาหาสู่ได้ง่าย and our people can get to the church more easily. สมาชิกของเราสามารถเดินทางมาในคริสตจักรหรือเข้ามาในคริสตจักร Of course, at this point we can't do much because our church has been here for 80 years. ถึงตรงนี้เราทำอะไรมากไม่ได้เพราะคริสตจักรของเราอยู่ที่นี่มากกว่า So we can't do much, ดังนั้น right? เราทำอะไรมากกว่านี้ไม่ได้เราขยับไม่ได้ But let's say we want to plant a church. แต่สมมติว่าเรากำลังจะไปตั้งคริสตจักรใหม่ Location, we need to consider. นั้นทำเลก็เป็นสิ่งที่ต้องคิดถึง We don't find a place out of middle nowhere, เราไม่ได้ออกไปในทุ่งตรงไหนก็ไม่รู้แล้วก็ไปตั้งหมด and no bus go there, no train go there, nothing. รถบัสก็ไม่มีรถเมล์ไม่มีรถไฟฟ้ารถใต้ดินอะไรก็ไม่มี And even around there, there's no community. แล้วในละแวกนั้นแทบไม่มีชุมชนอยู่ตรงนั้นเลย And there are all factories over there. ตรงนั้นมีแต่โรงงานรอบๆทั้งหมด No residential areas. แล้วไม่มีบ้านพักของใครอยู่ตรงนั้นเลย You don't find that kind of location. แล้วตรงนั้นก็คงจะไม่ใช่เป็นทำเลตรงนั้น You go to where the people are. เราต้องไปในที่ที่คนอยู่ So location is need to consider. เพราะฉะนั้นทำเลก็เป็นสิ่งที่ต้องพิจารณาที่ต้องรับรู้ There are some churches when they start growing because the community growing. บางคริสตจักรเขากำลังโตขึ้น เพราะว่าชุมชนกำลังโตขึ้นด้วย But there are some churches start dying because the community disappear. แล้วบางคริสตจักรก็กำลังหดลงถดถอยลง เพราะว่าชุมชนก็กำลังหดหายไป Let's say we talk about student ministry. สมมติว่าเรื่องเช่นพันธกิจเรื่องนักเรียนนักศึกษา And I just learned that for the last 5 to 10 years, many Chinese students coming to Thailand to study at uni. ได้ทราบว่ามีนักศึกษามาจากเมืองจีนเนี่ยจำนวนมากมายมาเรียนใน 4-5 ปีที่ผ่านมานี้มาในประเทศไทย And they open up opportunity. นั่นเป็นโอกาสพิเศษ But you have to find location. แต่เราต้องหาทำเลที่เหมาะสม That means we have to know where they are. หมายความว่าเราต้องรู้ว่าเขาอยู่ตรงไหน If we have a strategy want to reach the Chinese intellectual, the Chinese students, ถ้าเรามีเป้าหมายหรือยุทธวิธีวางแผนที่จะไปถึงนำข่าวประเสริฐไปให้กับนักศึกษาที่เป็นคนจีนที่มีความเข้าใจเป็นนักเรียนอะไร and these people, they need to reach the church in a way that easy, instead of they have to spend an hour to make to the church. นั่นหมายความว่าเราจะต้องไปในที่ที่เขาจะสามารถมาถึงคริสตจักรได้สะดวกแทนที่เขาจะต้องใช้เวลาเดินทางเป็นหลายชั่วโมงเพื่อจะเข้ามาถึงคริสตจักรที่นี่ So location is important. นั่นโดยเหตุนี้เองเราทำเลจึงเป็นสิ่งที่สำคัญ Even for our church today, แม้กระทั่งคริสตจักรของเราที่ปัจจุบัน if we have more than 200 people, ถ้าเรามีมากกว่า200 คน every Sunday they have to take 1 to 2 hours to come to church และทุกสัปดาห์ต้องใช้เวลาชั่วโมง2 ชั่วโมงกว่าจะมาถึง and spend another 1 to 2 hours going back home. และต้องใช้อีก2 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงกว่าจะกลับบ้าน Then we have to ask one question. แล้วต้องถามคำถามนึงอันหนึ่งว่า Is that a healthy way? อันนี้เป็นวิธีที่ดีหรือเปล่า Or we need to make some changes? หรือเราจะต้องเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง Or we need to plant a church? หรือเราจะต้องวางไปการตั้งคริสตจักรใหม่ Plant a church in the location that there's 200 people able to access within half an hour. ไปตั้งคริสตจักรในชุมชนในสถานที่ที่200 คนที่สามารถไปถึงได้ภายในครึ่งชั่วโมง And then we will reach to the community within that 200 people. และเราสามารถเข้าไปถึงชุมชนที่อยู่ในระแวกของ200 คนนั้นได้ That's called location. อันนั้นคือเรื่องทำเล And then good operating procedure.
อันต่อมาก็คือว่ามีระบบการจัดการกระบวนการที่ดี Again, this is not absolute. อันนี้ไม่ได้เป็นสิ่งที่ absolute ที่เปลี่ยนไม่ได้ Now, when we talk about administration, แต่เมื่อเราพูดถึงการบริหารจัดการ oftentimes administration of a church serve as the wings of ministry. หลายครั้งการบริหารจัดการหมายถึงคล้ายเป็นภาพของปีกสองปีกที่กำลังรับใช้คริสตจักร For ministry to really operate smoothly, you need to have the operating procedure. หมายความว่าถ้าคริสตจักรดำเนินไปอย่างดีราบเรียบเนี่ยก็จะต้องมีปีกที่จะคอยประคับประคองให้บินไปได้ดี Like finance. เหมือนทางเช่นการเงิน When you talk about money, เมื่อเรื่องเงิน I mean, like your church is already big, 800 people. คริสตจักรของเราที่นี่ก็ใหญ่พอต้องมี700-800 คน And I believe your annual budget should be $500,000, $1 million. งบประมาณของเราปีนึงประมาณ$1,000,000หรือเปล่าประมาณ I believe so. I believe so. At least $500,000. อย่างน้อยก็ต้อง$500,000 I think many Chinese churches, it depends on the number of congregation. But if you have 500 to 1,000, usually it's about $500,000 to $700,000. That's my guess. คริสตจักรจีนก็ประมาณนี้แหละถ้ามีจำนวนสมาชิกประมาณ500 ถึง 1,000 คนประมาณนี้ก็ประมาณอย่างน้อยก็$500,000ก็15 ล้านหรืออะไรประมาณนี้ขึ้นไป If you have more than 1,000 people, usually Chinese church typically close to $1 million expense. และถ้ามีสมาชิก1,000 คนขึ้นไปคริสตจักรจีนโดยทั่วไปก็จะต้องประมาณ$1 ล้านหรือ30 ล้าน And that's a huge one. A lot of อัน money. นี้เป็นเงินจำนวนใหญ่ And the money in and out. นั่นคือเงินที่เข้าและออก And how to operate. เราจะดำเนินงานบริหารยังไง And how to do budgeting. และเราจะทำงบประมาณยังไง And that would cause whether the church can grow smoothly and healthily or will create a lot of unnecessary tension. และอันนี้เองก็จะช่วยให้คริสตจักรของเราขยายและเติบโตขึ้นไปโดยที่ไม่มีความขัดแย้งมากมายด้วยความยุ่งยาก This is not absolute, อันนี้ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ต้องเด็ดขาดว่าต้องมีหรือต้องเต็มที่ but it would help. แต่จะช่วยถ้ามี I'm not sure about your church how to do budget. ผมไม่แน่ใจว่าทางคริสตจักรสภาเหลืองนี่ได้ทำเรื่องงบประมาณอย่างไร I guess probably you have a budget committee, right? เรามีคณะกรรมการงบประมาณด้วยป่ะ Am I right? You have a budget committee. Oh, you don't have budget committee. Okay. ดำเนินงานนั่นแหละดำเนินงาน How do you do budget? each submit to the Okay, each department will do the budget. And then submit to who? Executive committee, to the executive committee. Oh, to the executive committee. Oh, so the executive committee are who are those? elders Elders and pastors. and deacon. Oh, I see. Okay, and the elders and deacon would review Yes. all the budget from all the other Yes. departments. I see. Okay. All these committee members, the elders and the deacons, they are people that have accounting background. Some. Not Okay. all. Okay. I'm just thinking out loud. I mean, every church have their own way of doing things. Yes. I think not only they have the looking in ahead, but they also have an audit committee. Okay. Okay. Audit committee. So the audit done by church people, Remember, by member. Okay. It's not by outsiders. that probably internal. Oh, it's internal. I see. Okay. But for external, probably they may recruit outside. I think we have external as well for the foundation. We need some audits. Okay. Sure. Okay, you know what I'm saying. Okay, you know what I'm saying. Operating procedure, it includes, of course, the financial aspect of the church. ทั้งการบริหารจัดการกระบวนการจัดการของคริสตจักรที่ดีก็ต้องมีการจัดการเรื่องการเงินฝ่ายการ But it involves a lot of things. For instance, about, let's say, election. แต่มากกว่านั้นอีกก็ยังมีเรื่องอื่นอย่างเช่นมีการเลือกตั้ง How do you come up with deacons? เราเลือกคณะมรคนายกยังไง It will not natural, right? It is a process. It's a procedure. ไม่ใช่อยู่ๆก็เกิดขึ้นมาเองแต่เรามีกระบวนการในการเลือกขึ้นมา So it involves so-called the operating procedure. อันนี้เรียกว่าวิธีการระเบียบการจัดการ When the church starts growing in quantity,
เมื่อคริสตจักรเพิ่มพูนเป็นเรื่องของจำนวน the มากขึ้น operating procedure becomes more important อันระเบียบปฏิบัติการก็จะสำคัญมากขึ้นเรื่อย because people will start challenging. ๆ เพราะว่าหลายคนก็เริ่มท้าทายหรือว่าเริ่มคำถามมากมาย Why choose him, not him? ทำไมเลือกคนนี้แล้วไม่เลือกคนโน้น Why is he and not me? ทำไมเลือกเขาแล้วไม่เลือกผม That's cooperating. นี่เรียกว่าการปฏิบัตินะ Again, it's not absolute, อันนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ต้อง but I think as leaders we need to protect the church. แต่ในฐานะที่เป็นผู้นำเราต้องปกป้องคริส The ตจักร church is part of the overall community. เพราะว่าคริสตจักรเป็นภาพรวมของชุมชนครับ That means we are bound by the law. นั่นหมายความว่าเราต้องเป็นส่วนหนึ่งที่อยู่ภายใต้ You cannot say กฎ no, หมายด้วย whatever we want to do, we just do it. No, you have to do it within the law. นั้นเราไม่ใช่ว่าเราอยากทำอะไรก็ทำเพราะว่าเรายังมีเงื่อนไขของกฎห So มาย the ข้างนอกที่ครอบ operating procedure will protect the church. ดังนั้นการที่เรามีระเบียบระบบการปฏิบัติที่ดี It's not absolute ต้องคริสตจักรมันไม่ใช่เป็นเรื่องสุดที่สุดที่เราต้องทำ It's not rigid, it can be adjusted. ไม่ใช่เป็นเรื่องที่แก้ไขไม่ได้ปรับไม่ได้ But we need to look into the operating procedure. แต่เราจำเป็นจะต้องดูรูปแบบวิธีการปฏิบัติการ And then of course good serving personnel. และประการต่อมาคือว่าเราต้องมีเจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติรับใช้ที่ดี And this including two sectors. อันนี้หมายถึงทั้งสองฝั่งด้วยกัน One is the pay staff. ด้านหนึ่งก็คือเจ้าหน้าที่ One is the so-called the volunteers. อีกด้านหนึ่งก็คืออาสาสมัคร The pay staff, it can be like the church clerk, the church custodian, and those being paid to engage in church operation. เจ้าหน้าที่จะหมายถึงตัวอย่างเช่นว่าคนที่รับเงินเดือนเป็นเลขาเป็นเจ้าหน้าที่ The office assistant, those เป็ people. นผู้ช่วยสำนักงาน And these people, they are also important. และคนเหล่านี้ก็มีความสำคัญ Because the way they engage would determine the flow, the smoothness of the operation within the church. ว่าวิธีจัดการของเราในส่วนเหล่านี้ที่เขาเกี่ยวข้องด้วยก็ทำให้การดำเนินงานของคริสตจักรก็ไปด้วยราบรื่นหรือไม่ If there's a conflict between the serving personnel, และถ้าสมมติเจ้าหน้าที่ขัดแย้งกัน then it will create a lot of unnecessary hindrance to the ministry. ก็จะสร้างปัญหามากมายทำให้หลายอย่างไม่ได้คืบหน้าไป I don't know whether you know what I'm saying. ไม่แน่ใจว่าเราเข้าใจสิ่งที่เราพูดอยู่หรือเปล่า One time I was invited to speak at a church. ครั้งหนึ่งผมรับเชิญไปพูดที่คริสตจักรแห่งหนึ่ง The church is quite big, คริสตจักรใหญ่พอสมควร close to 1,000 people. มีสมาชิกเกือบพันคน When I went to the office, แล้วก็ไปที่ออฟฟิศสำนักงานของคริสตจักร right in the counter of the office, ตรงเคาน์เตอร์แรกที่เข้าไปในออฟฟิศ there are two secretaries. มีเลขาสองคนด้วยกัน Because I have a need, was told to go to the office and then to ask the secretary. เพราะผมมีธุระที่ต้องเข้าไปแล้วบอกว่าถ้าอย่างนั้นก็ให้ไปหาเลขาในออฟฟิศ So I approached the first one แล้วผมก็ไปหาเลขาคนแรก and said, I'm the speaker, I need help. ผมเลยก็แนะนำบอกว่าผมเป็นนักเทศน์มาที่มาเทศนา And the และมีความต้องการ secretary looked at me ความช่วยเหลือ The secretary looked at me like that, แล้วก็จ้องหน้าผมแล้วก็ชี้นิ้วโบยไปทางข้าง like that, huh? ๆแล้วโบยไปข้าง I look at that secretary and say, what do you mean? ๆผมก็เลยมองหน้าเลขาคนนั้นแล้วบอกว่าไอ้นี้โบยยังไงหมายความว่า She didn't even talk. See? เลขา Now she moved, ยังไม่ยอมพูด she moved her eyes a little bit. แล้วก็เธอก็เพียงแต่เหลือบตาไปนิดหนึ่งแล้วก็ชี้ไปทางนั้น And then afterwards, I learned this. และหลังจากนั้นก็ได้พบว่า These two secretaries เลขาสองคนนี้ have not been talking to each other for the past 10 years. ไม่พูดกันเลยตลอด10 ปีที่ผ่านมา Can you believe that? เชื่อว่าไม่น่าเชื่อ In the same office, ในออฟฟิศเดียวกัน they don't want to talk. ไม่พูดกัน Because what I need is not within her responsibility. And he said, อันสิ่งที่ผมต้องการความช่วยเหลือนั้นไม่อยู่ในความรับผิดชอบแต่เธอก็แค่เอานิ้วชี้โบยไปทางนู้น and then I start hearing a lot of complaints about the church office. แล้วหลังจากนั้นก็ได้ยินคำบ่นว่า When you call in สำนักงานออฟฟิศเนี่ยของคริสตจักรเนี่ยนะ When you call in, เมื่อเราโทรเข้าไป who will pick up the phone? ใครรับโทรศัพท์ You know what I'm saying? รู้เรื่องเข้าใจใช่ไหม And if this one pick up the phone, และถ้าคนนี้and the phone is asking for that person, และถ้าคนที่โทรมาอยากจะพูดกับคนที่ข้าง what do you do?
เกิดอะไรขึ้น Just hang up. อันนี้ก็วางสายเลย You call again. แล้วเราโทรใหม่ So that person knows it's for him. แล้วก็คนนั้นรู้แล้ว That's ว่า crazy. ก็เลยคนนั้นก็ต้องไปรับเองนั่นแย่จัง But that happened. น่าจะเกิดขึ้น And then I learned แล้วผม this ได้พบ church ว่าคริสตจักรแห่งนี้ for 12 years, ตลอด 12 ปีที่ผ่านมา the church never grew. คริสตจักรไม่ได้เติบโตไม่ได้เจริญขึ้นเลย But it's a big church, เป็นคริสตจักร 1,000 people. พันคน But for 12 years, 1,000. ตลอด10 ปีไม่12 ปีไม่ได้เติบโต I'm not blaming the two secretaries, แล้ okay? วให้ต้องไปอย่าไปโทษแค่2 คน But to me, it says something about the church. เพราะสำหรับผมแล้วอันนี้มันกำลังบอกอะไรบางอย่างกับคริสต The จักร serving personnel, there's some issues here. นี่แค่พูดบริการ2 คนนี้ And how can the church operate แล้วคริสตจักรจะดำเนินหน้าที่ไป with ต่อไป this ได้ type of serving personnel? ในขณะที่มีผู้รับใช้หรือคนทำงาน I don't understand. ผมไม่เข้าใจ So serving personnel is important for those so-called the pay staff. เพราะเจ้าหน้าที่ของการรับใช้ในการรับใช้มีความสำคัญ And และผู้ที่ volunteers รับ also เงินทั้งหลายด้วย So-called volunteers, they serve in a important position. แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็คืออาสาสมัครซึ่งก็ส่วนใหญ่ก็รับผิดชอบในส่วนที่สำคัญของงาน If in that position, if have certain kind of conflicts of misunderstanding, then it also will hinder the growth of the church. และในอาสาสมัครนี้ถ้ารับใช้แล้วก็มีความขัดแย้งกัน แล้วก็ไม่เข้าใจกันในเรื่องก็จะเป็นอุปสรรคของการที่จะทำให้คริสตจักรเติบโตขึ้นด้วย Serving personnel. นั้นคนที่รับใช้หน้าที่เจ้าหน้าที่ทั้งหลาย And then of course, good pastor. แล้วถัดมาสุดท้ายก็คือว่ามีศิษยาบาลที่ดี Now, what I mean good pastor, again, this is not absolute. ที่หมายที่กำลังพูดถึงว่าศิษยาบาลที่ดีนี้ก็ไม่ใช่เป็นเรื่องต้องเป็นแบบนี้ 100% I come across some churches, the pastor is so-so. เคยไปเจอหลายคริสตจักรที่ศิษยาบาลก็อย่างงั้น The pastor is not that kind of a charismatic and dynamic. แล้วเป็นศิษยาบาลที่ไม่ได้เป็นแบบคริสเมติกไม่ได้เป็นแบบหวือหวา But the church still grow แต่คริสตจักรก็เติบโตขึ้น because they have a good team. เพราะว่าเขามีทีมที่ดี So it's not solely based upon this pastor. ก็จะเห็นว่าไม่ได้ขึ้นอยู่กับศิษยาบาลคนเดียวเท่านั้น But a good pastor will play a key role แต่ศิษยาบาลที่ดีเนี่ยจะเล่นบทบาทที่สำคัญ because the pastor usually will be the person who pull everybody together. เพราะศิษยาบาลคือคนที่สามารถดึงคนให้เข้ามาร่วมกันด้วยกัน So pastor is important. เพราะศิษยาบาลก็มีความสำคัญ We should not just depend on the pastor, แต่เราไม่ควรที่จะขึ้นอยู่กับศิษยาบาลเท่านั้น but we need to have a good pastor. แต่เราจำเป็นต้องมีศิษยาบาลที่ดี Has the heart for the church, เพราะเป็นกุญแจสำคัญของคริส has ตจั the กร heart for the congregation, นั่นเป็นกุญแจสำคัญของที่ประชุมของสหกรณ์ may not outstanding gifted, อาจจะไม่ใช่เป็นคนที่โดดเด่นมากมายนะเป็นของประธาน but พิเศษ faithful, แต่เป็นคนที่ซื่อสัตย์ has integrity, แล้วมีความชอบธรรมมี Good character มีบุคลิกที่ดี and that helps. นั่นช่วยมาก But it's not absolute แต่ไม่ใช่เป็นเรื่อง absolute ในเรื่อง because eventually it's a team. เพราะในที่สุดเราเป็นเรื่องของทีม Teamwork will be the key, ทีมเวิร์กเป็นกุญแจสำคัญ but good pastor would help. แต่ศิษยาบาลที่ดีจะช่วยในเรื่อง So นี้ these are the negotiables principle. อันนี้เป็นหลักการที่สามารถปรับแต่งขยับได้บ้าง Then we move on to the number 3. Recognize the obstacles of a healthy growing อัน church. นี้เรามาดูในประเด็นใหญ่ที่3ที่พูดถึงว่าเราต้องตระหนักถึงว่าอะไรคืออุปสรรคสำคัญของการที่ทำให้คริสตจักรเนี่ยขัดขวางเรื่องคริสตจักรที่มีสุขภาพที่ดีและแข็งแรง What caused the church not to grow? อะไรคือสาเหตุที่ทำให้คริสตจักรไม่เติบโต The first one, change in social community culture. อันที่หนึ่งก็คือการเปลี่ยนแปลงของวัฒนธรรมสังคมที่กำลังเปลี่ยนไป Well, this talk about the so-called the mainstream within the church. อันนี้กำลังพูดถึงว่าคนส่วนใหญ่ในคริสตจักร For instance, ตัวอย่างเช่น we begin our church here เราเริ่มคริสตจักรที่นี่ because during that time many Chinese are around in our area. เพราะในเวลานั้นก็มีคนจีนส่วนใหญ่ก็อยู่แถวนี้ And so we start the church here. เราก็เริ่มย้ายมาอยู่ตรงนี้ And then probably maybe 50 years ago, หลังจากประมาณสัก50 ปีที่ผ่านมานี้ and then for the past 20 years, และโดยเฉพาะใน20 ปีที่ผ่านมานี้ a lot of foreigners migrating into our community. คนจากเขตอื่นก็เริ่มย้ายเข้ามาในระแวกนี้ It changed the demographic of our community. ทำให้มีการเปลี่ยนแปลงในสภาพชุมชนสังคม The culture changed. และแม้แต่วัฒนธรรมตรงนี้ก็เปลี่ยน The language changed. ภ
ภาษาก็เริ่มเปลี่ยนแปลง And we are here now in the middle of the community. และเราอยู่ตรงข้ามกลางชุมชนที่เปลี่ยนไปนี้ But there's a change of a community culture. แต่ว่าวัฒนธรรมของสังคมละแวกนี้กำลังเปลี่ยนไป And even worse, our own people start moving out of this community. และแยกกว่านั้นอีกก็คือว่าคนของเราเองที่เคยอยู่ตรงนี้ก็เริ่มย้ายออกจากที่ไปอยู่ที่อื่น And that will be the key or the sign that the church need to make changes. อันนั้นก็คือกุญแจสำคัญหรือเป็นสัญญาณที่บอกว่าเราที่จะต้องเริ่มที่จะมองทางการเปลี่ยนแปลง I encountered this kind of a situation with a church. ผมเคยเผชิญกับเรื่องนี้กับคริสตจักรที่เคยทำงานร่วม And the church leadership, especially few elders, และผู้นำคริสตจักรโดยเฉพาะผู้ของคริสตจัก have ร been with the church more than 30 years. ได้อยู่ในคริสตจักรมามากกว่า30 ปีแล้ว And they say, แล้วก็จะบอกว่า this is why God put us here. นี่คือสิ่งที่วิธีที่พระเจ้าวางเราไว้ที่นี่ We should be here for life, เราจะต้องอยู่ที่นี่ตลอดไป for generation until generation. ยุคหน้ายุคถัดไปทุกชั่วสมัย We don't change. เราจะไม่เปลี่ยน So they keep on so-called guarding the church within the change of the community culture. และเขาก็ปกป้องคริสตจักรในรูปแบบกรอบของชุมชนที่เคยเป็น Many members left the community and moved to new community. สมาชิกหลายคนก็ได้โยกย้ายออกไปอยู่ในสังคม And because of driving distance, เพราะว่าเนื่องจากอยู่ไกลออกไป at least half of them will move to the new community, will not come back to the church. แล้วอย่างน้อยครึ่งหนึ่งที่ย้ายออกไปในขอบนอกไปตรงโน้นแล้วก็ไม่ได้กลับเข้ามา And for the so-called the foreigners migrate to the community. และคนใหม่ก็เริ่มโยกย้ายเข้ามาในชุมชนนี้ They are not Chinese. และคนเหล่านี้ไม่ได้คนจีน They don't speak Chinese. เขาไม่ได้พูดภาษาจีน A lot of Indians ในมีคนอินเดียว่า and also a lot of from Pacific area. บางคนอาจจะมาจากแถวแปซิฟิกในเวลานั้น So they do not come to the church. เขาก็ไม่ได้มาบอก And the church would not reach them. แล้วคริสตจักรก็ได้ออกไปถึงคนเหล่านี้ไม่เข้าไป So the church start declining และจำนวนของคริสตจักรก็เริ่มถดถอยลง because those who leave will not come back. เพราะว่าคนที่ออกย้ายออกไปนั้นก็ไม่ได้กลับมา Those foreigners move into the community will not come to your แล้วคน church. ที่กลับเข้ามาย้ายเข้ามาอยู่ในชุมชนนี้เขาไม่ได้เข้ามาในคริสตจักร So the church starts shrinking. แล้วคริสตจักรก็เริ่มหดลงถดถอยลง What do? เราทำยังไง And the elders say, no, we never change. พวกคนคริสตจักรบอกว่า This เรา is เปลี่ยน God ไม่ put ได้ us here. เพราะเราอยู่ตรงนี้แน่นอน We will not move. เราจะไม่เคลื่อนไปไหน And we believe that if God wants to bring any people, He will bring any people to เรา our church. เชื่อว่าถ้าพระเจ้าจะนำคนกลับเข้ามาในโบสถ์เราพระองค์จะนำคนเข้ามาแน่นอน If a person have the will, he can drive 2 hours to our church. เพราะถ้าคนตั้งใจจะนมัสการพระเจ้า2 ชั่วโมงเขาจะขับรถเข้ามาให้ได้ If our members still love the church, they will come back. และถ้าสมาชิกของเรารักคริสตจักรเขาจะกลับมาแน่นอน Giving all kind of excuse. แล้วก็ให้ข้อแก้ตัวมากมาย But do not recognize there is a change within the community culture. แต่ไม่ยอมรับว่ามีการเปลี่ยนแปลงท่ามกลางชุมชนที่กำลังเคลื่อนไหว And this is something that we have to acknowledge. อันนี้เราจำเป็นต้องตระหนักถึงสิ่งที่เปลี่ยนแปลงด้วยความจริงนี้ It's beyond your control. อันนี้เราควบคุมไม่ได้ Then we have to make some changes. เพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องเปลี่ยนแปลง Either we relocate หรืออาจจะเราต้องย้าย or we begin a brand new ministry reaching to the Indians. หรือว่าเราจะต้องเปลี่ยนรูปแบบใหม่ของการประกาศอาจจะประกาศคนที่เขาแขกแถวนี้ก็ได้ Otherwise, it will become the obstacle. เพราะฉะนั้นไม่นานแล้วสิ่งนี้ก็จะกลายเป็นเราจะกลายเป็นอุปสรรค And an aging train in the community. แล้วก็ประการต่อมาก็คือว่าชนก็เริ่มวัยของคนก็เปลี่ยนไป I think this is quite typical among the Chinese churches. อันนี้คริสตจักรจีนนี่มักจะมีลักษณะพิเศษอันนี้มากขึ้นก็คือคนอายุมากขึ้น Most of Chinese churches are aging. จะเห็นว่าคริสตจักรส่วนใหญ่คริสตจักรจีนส่วนใหญ่ก็เป็นคริสตจักรที่ของคนเริ่มแก่ตัวมากขึ้น Because our community are aging. เพราะว่าสังคมชุมชนของเราคนจีนก็เริ่มแก่มากขึ้น Those elderly people will stick on in the community. ผู้อาวุโสก็ยังคงอยู่ในชุมชน But for most of the younger generation, usually will move out of the community. และคนที่หนุ่มสาวกว่าก็มักจะโยกย้ายออกไป Again, I'm not sure about here in your church area. ผมไม่แน่ใจว่าสำหรับคริสตจักรสวรรค์เหลือที่นี่เนี่ยเป็นยังไงบ้าง Let me ask question again. ขอถามคำถาม For the church people here, สำหรับคริสตจักรที่นี่ if they live on their own, not with their parents, ถ้าเขาอยู่โดยส่วนตัวเขาเองไม่ได้อยู่กับพ่อแม่ and 35 years below,
คนที่มีอายุต่ำกว่า35ลงมา They live within the church 5 miles radius. ครับคนเหล่านี้สมาชิกของเราแบบนี้นะอยู่ภายในรัศมีประมาณ8 กิโลเมตรของคริสตจักรหรือเปล่าหรือว่าอยู่ไกลออกไป Any idea? ว่าไง ส่วนมากจะไม่ดี ถ้าสมาชิกที่ไม่ได้อยู่พ่อแม่อายุ35ลงมาส่วนใหญ่เขาจะอยู่ในรัศมีของโบสถ์ประมาณ8 กิโลเมตร It's too expensive yeah You see? That's what I'm saying. And expensive. มันแพงมากที่อยู่ที่นี่ But the parents get used to the old community, right? พ่อแม่ก็ยัง And maybe early on have a small piece of property here. แล้วสมัยก่อนเราจะมีทรัพย์สินมีที่ดิน But the younger generation have their own life. แต่คนหนุ่มสาวรุ่นใหม่เขามีวิถีชีวิตของเขา But it's too expensive. Stick here. แต่เขาถ้าอยู่ที่เขา So they move further away. แล้วเขาต้องย้ายออกไปไกล You got it? So our own community become aging. เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าสังคมของเราชุมชนของเราเริ่มจะมีวัยที่แก่ขึ้นมากขึ้น And if we don't realize this ถ้าเราไม่ตระหนักถึงเรื่องนี้ไม่ and ระวัง making changes and come up with certain strategy, และไม่เปลี่ยนและไม่ปรับเพื่อจะหาวิธีวิธีใหม่ then we'll start losing out the younger generation. เราก็จะเริ่มสูญเสียคนรุ่นใหม่ของเราไป Of course, there are certain other factors. และแน่นอนจะมีเงื่อนไขอื่นอีก But aging within the community is one of the obstacles of church growth. และการเปลี่ยนของวัยของคนที่กำลังแก่ลงนี่เป็นส่วนหนึ่งของปัญหาอุปสรรคที่อยู่ในชุมชน Of course, it's easy for us to say, oh no, younger generation, oh, they do not really love the Lord. If they love God like us, like we, you see, we will continue to stick with the church. เราจะบอกว่าอ๋อคนหนุ่มสาวคนนี้ไม่รักพระเจ้าถ้าเป็นเหมือนเราที่รักพระเจ้าเราก็จะคงอยู่ในคริสตจักรของเราตลอดไปเป็นนิด I think you better don't make that kind of comment. I think that's unfair. Okay. Try avoid to make that kind of comment. แล้วต้องระวังที่จะไม่พูดแบบนี้ Sometimes I think we need to understand our younger ฉะ generation นั้นบางทีเราต้องเข้าใจคนรุ่นใหม่ของเราด้วย and to really help them. และเพื่อจะช่วยเหลือเขา Aging is one of the common phenomenon of Chinese churches อันนี้เป็น throughout. ปรากฏการณ์สากลที่เราเกิดขึ้นคือคนกำลังแก่ลงมากขึ้น And most of Chinese churches, we are losing out the younger generation. แล้วคริสตจักรจีนส่วนใหญ่ก็กำลังสูญเสียคนรุ่นใหม่ออกจากคริสตจักรไป And probably some of our younger generation, probably they already go to the charismatic church. และคนรุ่นใหม่ของเราอาจจะเป็นไปได้ว่าส่วนใหญ่ก็ไปในคริสตจักรที่เป็นคริสต์มาติกหรือเป็นหรูหราสมัยใหม่ I'm not sure here in Bangkok, ไม่แน่ใจชาวกรุงเทพ but I know many Chinese churches I visited, their younger generation always go to the charismatic. แต่ผมจากประสบการณ์ที่ได้เห็นหลากหลายที่หลายแห่งก็เห็นว่าคริสตจักรจีนก็คนรุ่นใหม่ของคริสตจักรเหล่านั้นเนี่ยมักจะโยกย้ายไปคริสตจักรของ So คริสต์มาติ that ก makes us more even want to stay away from the Holy Spirit. ยิ่งทำให้เรายิ่งโกรธมันก็เลยอยากจะอยู่ห่างไกลกับพระวิญญาณบริสุทธิ์มากขึ้น This is a huge topic about the second นี่ generation. เป็นหัวข้อใหญ่มากของเรื่องเกี่ยวข้องกับเรื่องของคนรุ่นถัดไป And Chinese church, we need to take on this issue และคริสตจักรจีนจำเป็นต้องจัดการเรื่องนี้ because we are losing out the battle with the younger เพราะเรา generation. กำลังแพ้ต่อสงครามนี้ที่เราสูญเสียคนรุ่นใหม่ของเราไป I know it's a very sensitive issue, อันนี้เป็นเรื่องที่เซนซิทีฟมาก but every overseas Chinese church face this issue. แต่คริสตจักรจีนที่อยู่พ้นทะเลเหล่านี้เนี่ยกำลังเผชิญกับปัญหาเดียวกันทั้ง I come across many church elders and deacons, ผมมีโอกาสได้พบกับทั้งพวกครองมคณายกหลายคน even some pastors. และบางก็กับศรีบานด้วย All their children is not in the church, จะพบว่าคนเหล่านี้เนี่ยลูกหลานของเขาไม่อยู่ในโบสถ์ของตัวเอง attending another church. และกำลังไปประชุมที่โบสถ์อื่น And most of the churches are charismatic. และโบสถ์ส่วนใหญ่ตอนหน้าที่เด็กเหล่านี้ไปก็เป็นคาริสมาติก I'm not saying that right or wrong. No, I'm just describing you the phenomenon. ผมไม่ได้บอกว่าถูกหรือผิดนะแต่กำลังจะบอกว่านี่เป็นปรากฏการณ์ที่กำลังเกิดขึ้น There's nothing wrong that our people attend the other church. นี่ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ผิดนะที่คนของเราเนี่ยไปประชุมที่อื่นเป็นนมัสการที่อื่น But at least we have to ask why. แต่บางทีเราควรถามตัวเองว่าทำไม They grew up in the church. เพราะเขาโตในโบสถ์ของเรา And why do they want to leave the church? ทำไมเขาจะต้องจากโบสถ์ของเราไป There must be a reason. ต้องมีเหตุผล It's not that they cannot leave the church and attend the other churches. ไม่ใช่เพราะว่าเขาไม่สามารถที่จะไปย้ายไปที่อื่นได้ But if that continue to happen, then our church become aging and aging and aging. And then one day become a convalescent home. That means taking of the senior.
ถ้าคนอันนี้ย้ายออกไปเรื่อยๆออกไปเรื่อยๆในส่วนที่เหลือก็แก่ลงนั้นต้องมาดูแลผู้อาวุโสอย่างเดียว So do you know now, for a typical Chinese church, they are looking for pastors. Pastor for what? For senior ministry. เวลาคริสตจักรของคริสตจักรจีนก็เดี๋ยวนี้กำลังรับคนที่เข้ามาดูแลพันธกิจกับคนชรา Most of the Chinese churches that I visited, when they ask me, they always say, "Oh, Pastor Ting, can you recommend pastor for us?" ก็ผมมีโอกาสไปหลายที่ก็ติดต่อผมถามว่าอาจารย์ทิงขอแนะนำคนที่จะเป็นซีเนียร์พาสเตอร์มาดูแลคนแก่ได้ไหม And 9 out of 10 of the requests always for senior ministry, not youth ministry. 9 ใน 10เนี่ยจะขอให้ผมติดต่อหาคนมารับใช้ในงานของผู้อาวุโสไม่ใช่งานของผู้ชน Because our church are aging. เพราะว่าคริสตจักรของเรามีแต่คนแก่มากขึ้น So that's the second obstacle. อันนี้เป็นอุปสรรคที่สอง The blind spot of community perspective. อันที่สามก็คือว่าการที่เราไม่เห็นประเด็นสำคัญของชุมชน This is especially within the church community. อันนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของสังคมชุมชนในคริสตจักร And I use the term blind spot, I refer to tradition. ที่ผมบอกว่าblind spot เรื่องจุดอับของเราเรื่องการที่มองไม่เห็นนี่ก็พูดถึงส่วนใหญ่เป็นเรื่องของประเพณีวัฒนธรรมของเรา Oftentimes, tradition is good. หลายครั้งประเพณีเป็นสิ่งที่ดี But remember this, แต่อย่าลืมว่า tradition is man-made. ประเพณีเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น Tradition is not biblical stated value. ประเพณีไม่ใช่ค่านิยมที่พระพีสร้างขึ้นมาให้ But in the early days of the church, then certain leaders practice certain ways in certain using certain discipline, and then we keep on that become the tradition for ใน today. ยุคแรกของคริสตจักรที่ตั้งขึ้นนั้นผู้นำรุ่นก่อนๆก็ได้ทำอะไรบางอย่างที่เป็นรูปแบบขึ้นมาจนกระทั่งเข้มข้นขึ้นจนกลายเป็นประเพณีวัฒนธรรมของคริสตจักรต่าง And maybe over the years it helps the church. ๆอาจจะเป็นไปได้ว่าหลายปีที่ผ่านมานั้นก็ได้ช่วยคริสตจักรมาก But today it may become the obstacles. แต่ปัจจุบันนี้อาจจะกลายเป็นอุปสรรคไปแล้วก็ได้ Because when people come up with proposal about the tradition, then immediately there's an old school of leaders who say, no, cannot touch that. This has been on for the last 40 years. You don't change it. และถ้ามีคนเสนออะไรขึ้นมาใหม่แล้วก็นำเสนอเรื่องใหม่เข้ามาและผู้นำเก่าแก่ก็จะบอกว่าเฮ้ยนี่แตะไม่ได้อันนี้เป็นเรื่องที่เราทำมา40 ปีแล้วขยับไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้ So tradition used to have good things for the church. แม้ประเพณีวัฒนธรรมเหล่านี้เคยเป็นสิ่งที่ดีให้กับคริสตจักรในอดีต But down in the history, it gradually becomes the hindrance, the obstacles แต่ใน of ทางประวั church. ติศาสตร์เคลื่อนไปแล้วในสุดกลายเป็นอุปสรรคใหญ่ที่ขัดขวางการเปลี่ยนแปลงการเจริญเติบโต So as leaders, we need to recognize what are those traditions will pose as a threat to church growth. และในฐานะที่เราเป็นผู้นำคริสตจักรเราจะต้องดูว่าประเพณีอะไรที่กำลังกลายเป็นอุปสรรคกลายเป็นเครื่องคุกคามการก้าวไปของคริสตจักรถัดไป The tradition in our church, we never do any evening service. ประเพณีของเราไม่เคยประชุมนมัสการตอนเย็น We don't believe in evening service. เราไม่เชื่อการนมัสการพระเจ้าในตอนเย็น So we only do morning service. เรามีแต่นมัสการพระเจ้าตอนเช้าเท่านั้น There are some churches I come across. บางคริสตจักรก็เป็นอย่างนี้ The sanctuary is small. ที่ประชุมเล็ก Sit up to around 150 people. อยู่ได้ประมาณ150 คน And a few years ago, they have a new pastor coming in. และหลายปีไม่กี่ปีมาแล้วก็มีศิบาลคนใหม่เข้ามา Quite dynamic. เป็นคนที่ค่อนข้างกระตุ้น So the church experiencing revival. แม้คริสตจักรเริ่มมีประสบการณ์ของการฟื้นฟูอย่าง The new pastor do a lot of so-called right things. และศิบาลก็ทำในสิ่งที่เรียกว่าถูกต้อง And because he's new, แต่เมื่อจะเขาเป็นคนใหม่ most of the leaders support him. แล้วก็คนผู้นำหลายคนก็สนับสนุนเขา And people start coming into the church. แล้วคนก็เริ่มเข้ามาในคริสตจักรมากขึ้น So the number outgrown the facility. เพราะฉะนั้นจำนวนคนก็เพิ่มมากกว่าสถานที่ So this pastor come up with ideas. แม่ศิบาลคนนี้ก็เลยมีความคิดใหม่ We should have evening service. แล้วควรจะมีการนมัสการในตอนเย็น When he proposed that, ก็เขานำเสนอเรื่องนี้
then the old school of leaders นั้นผู้นำยุครุ่นเก่า oppose him. ก็ต่อต้านเขา The only reason, ด้วยเหตุผลว่า because the church tradition doesn't have any evening service. เพราะว่าประเพณีของคริสตจักรของเราไม่มีการนมัสการตอนเย็น That's it. จบ So it created tension among two leaders. นั้นก็เกิดความขัดแย้งระหว่างผู้นำสองกลุ่มด้วยกัน One is support the pastor's idea. กลุ่มหนึ่งก็สนับสนุนความคิดของศิลา One is uphold the tradition. อีกกลุ่มหนึ่งก็คอยอุ้มชูประเพณีเก่าแก่ของเขาของเรา Do you know the result? ผลลัพธ์คืออะไร Unfortunately, น่าเสียดาย those who support the pastors คนเหล่านั้นที่สนับสนุนศิลา continue to fight for the evening service. สู้ต่อไปเพื่อจะได้การนมัสการตอนเย็น Those old school of leaders continue to keep the tradition. พวกผู้นำรุ่นเก่าก็พยายามจะรักษาประเพณีของคริสตจักรไว้ And then both leaders continue to get allied. That means they try to they campaign among the congregation to get support from the members. ผู้นำทั้งสองฝ่ายทั้งสองกลุ่มก็เริ่มหาเสียงหาแนวร่วมที่จะได้มีคนสนับสนุนแนวความคิดของคน And eventually they have to put the issue on ballot to vote. ในที่สุดต้องเอาเรื่องนี้มาเข้าไอ้กล่องเลือกตั้งมาตัดสินใจด้วยใช้จับฉลาก 60-40. 60-40 60-40. 60 says no. 60บอกว่าไม่เอาด้วย 40 say yes. 40บอกว่าเอา What to do? ทำยังไงเกิดอะไรขึ้น So the 40 says, okay, we don't do it here, we do it some other place. 40ก็เลยบอกว่าโอเคทำนี้ไม่ได้ก็ไปทำที่อื่น Split. แย่ This is unfortunate. น่าเสียดาย You see, whether it's evening or morning, this is not absolute. อันไม่ว่าตอนเช้าหรือตอนเย็นเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเรื่องแอบสิ่งที่แก้ไม่ได้ But the reason it caused the split is because of the blind spot. ที่มันเกิดการแตกแยกเป็นเพราะว่ามีจุดบอด Because believe that this is our tradition. เพราะว่าจุดบอดคือเราบอกว่านี่ We เป็นประเพ do ณีเรา not do service in the เพราะ evening. ว่าเราไม่เคยจัดไม่เคยทำการ Evening is for our family. ตอนเย็นเป็นเรื่องของครอบครัว Worship is in the morning. การนมัสการต้องตอนเช้า We can only worship God in the morning. เรานมัสการพระเจ้าได้ตอนเช้าเท่านั้น Tradition. ประเพณี A ways of doing things. วิธีการทำงาน With certain kind of values. เราให้คุณค่านิยม Maybe good in early days. อาจจะดีในยุคแรก But it can be changed. แต่สามารถเปลี่ยนได้ Otherwise, it become obstacles. มันก็จะเป็นอุปสรรคของเรา And then, overstretched involvement. อันที่สี่ก็คือว่าเราดึงคนเข้ามาทำงานมากเกินพอ The other obstacles in our church is overstretched involvement. อุปสรรคหนึ่งของคริสตจักรคือว่าเราใช้คนมากเกินไป And this is also quite typical among Chinese churches. อันนี้ก็เป็นเรื่องของคริสตจักรจีนเหมือนกัน Let me see your hands, okay? ขอยกมือหน่อย Here, you serve in this church. เรารับใช้ในคริสตจักรแห่งนี้ You wear 3 hats. เราอาจจะใส่3หมวก That means you probably are your department member, เราอาจจะเป็น your choir ของกลุ่ม member, หนึ่งของ you are leading Sunday school, เราเป็นคนนำ you are in the fellowship group เรา leader. มีว่าเราเป็นคนนำเรื่องการ You นมั have สการ at least 3 hats. เราใส่3หมวกอย่างน้อย Raise your hand. มีใครไม่ยกมือดิ Three. อย่างน้อย3หมวกเลย Oh, that's it? Oh, the others only 1 hat? They're more than 3 they're 4 uncountable So, more than 3 so most of you more than 3, right? right So every one of you either superwoman or superman. เพราะเราถ้าไม่ใช่ซูเปอร์แมนกับซูเปอร์วูแมน You overstretch เพราะว่าเราถูกใช้มากเกิน because every ministry you committed it needs time. เพราะว่าทุกแผนกทุกหน้าที่ที่เรารับผิดชอบเข้าไปเกี่ยวข้องเราต้องใช้เวลา And I don't think you have that much time. ก็ไม่คิดว่าเรามีเวลามากขนาดนั้น Either you just throw away your responsibilities or you somehow
neglect your responsibilities. ถ้าเราไม่ทิ้งความรับผิดชอบของเราเราก็ละเลยต่อสิ่งที่เราต้องทำความรับผิดชอบ You overstretch yourself. ถ้าเรากำลังทำเกินขอบเขต And some people, they say that, wow, you see, wow, look at this brother. He loved God so much because every day he come to the church. โอ้ยคนนี้รักพระเจ้ามากเลยโอ้มาโบสถ์ทุกวันเลย So right after work, and then he come to the church. พอทำงานเสร็จก็มาโบสถ์เลิกงานก็มาโบสถ์ But he has a family. แต่เขามีครอบครัวด้วยนะ You know what I'm saying? เข้าใจป่ะ He has responsibility. เขามีความรับผิดชอบ ต้องมานอนโบสถ์เลย Yeah. Overstretched involvement is an unhealthy sign of a church. การทำมากเกินไปก็เป็นสัญญาณที่บอกว่าคริสตจักรไม่แข็งแรงด้วย Well, it may have certain indication. อาจจะบอกบางอย่างในเรื่องนี้ก็ได้ One indication, อันที่หนึ่งก็คือว่า our church doesn't emphasize on training people. คริสตจักรแสดงว่าคริสตจักรไม่ได้เน้นการฝึกอบรมคน We only depend on those hard-working, faithful ones. ว่าเราเพิ่งขึ้นอยู่กับคนที่ซื่อสัตย์ทำงานหนัก Second indication, ประการที่สอง those overstretch themselves คนที่ทำมากเกินไปนั้น may be unwilling to give away opportunity to others. อาจจะไม่เต็มใจที่จะมอบหมายหน้าที่ให้คนอื่นบ้าง Because it shows that we love the Lord. เพราะว่าถ้าเราทำมากแสดงว่าเรารักพระเจ้ามาก I serve in 4-5 different capacities. I love the Lord. รักพระเจ้ามากผมรักแค่พระองค์ในหลายฝ่ายด้วยกัน And you are willing to give up. เรายอมที่จะยอมเรื่องอื่นได้ So the people always look up to you. Oh, look at this brother. Look at this sister. Why he love the Lord? ดูสิเขารักพระเจ้าทุกคนยกย่องเขาเพราะเขาโอ้ทุ่มเทมากเลย And that means our church is not healthy. นั่นหมายความว่าคริสตจักรของเราไม่แข็งแรง We should try to get everyone to involve. เราจำเป็นต้องเอาทุกคนเข้ามาเกี่ยวข้อง That means we have to train นั่นหมายความว่าเราจะต้องอบรม and then provide opportunity. แล้วก็เปิดโอกาสให้เขาได้ท Every leader ำผู้นำทุกแต่ละคน in the course of your service, ในการรับใช้ของเรานั้น you need to prepare and develop someone to be like you. เราต้องเตรียมแล้วก็พัฒนาคนที่จะมา That's called leader. เรียกว่านี่คือผู้น If you're faithfully serving God in the position for 10 years, ำถ้าเราซื่อสัตย์รับใช้พระเจ้าตลอดมาในหน้าที่เนี่ยมา10 ปีแล้ว and beside you, และนอกจากคุณ no one else. ไม่มีใครอีกเลย When you leave, และเมื่อคนจากไป you take everything with you. คนก็เอาสิ่งเหล่านี้ไปกับชีวิตของคนด้วย And then people say, "Oh, come on, don't leave, please หลาย stay." คนก็จะมาคอยบอกว่าโอ้อย่าไปเลยอยู่เถอะ You feel so good. เรารู้สึกดีมากเลย Something is very wrong อันนี้ผิดมีอะไรบางอย่างที่ because you become indispensable. เพราะเรารู้สึกว่าตัวเราที่ถ้าขาดฉันเราจะรู้สึก The longer you serve in one position, แต่เรายิ่งอยู่ในหน้าที่เรานานเท่า you have to ask one simple question. เราต้องถามคำถามง่ายๆอย่าง The longer I commit and serve here, เราอยู่ที่นี่นานเท่าไหร่ the people I serve, คนที่เรารับใช้นั้น they don't need me here. เขายิ่งไม่ต้องการเรามากต่อไป You get it? เข้าใจไหม You spend 10 years serving in this position. ถ้าเรารับใช้ในหน้าที่นี้มา10 The ปี people that you minister to, คนที่เราได้บริจาครับใช้เขานั้น they can live without you เขาสามารถที่จะดำเนินต่อไปโดยไม่ต้องมีคนก็ได้ because you help them to grow like เพ Jesus. ราะว่าเราช่วยเขาเติบโตขึ้นเหมือนพระเย You ซู train them to be dependent upon Christ. เราฝึกฝนให้เขาเป็นพึ่งพระเยซูคริสต์เจ้า Otherwise, ถ้าไม่เช่นนั้นแล้ว the more you serve, เรายิ่งรับใช้มากเท่าไหร่ you make them more dependent on เรา you. ยิ่งทำให้เขาเนี่ยต้องพึ่งพาเรามาก Something is very wrong อัน here. นี้บางสิ่งบางอย่างไม่ปกติ So you have to ask yourself, overstretched commitment. เราต้องถามตัวเองเมื่อเราต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับหลาก So หลาย every leader in the course of your service have to develop someone that can stand by your side. และในหน้าที่ที่รับผิดชอบในแผนกในฝ่ายของเรานั้นเราจะต้องพัฒนาคนที่จะมายืนแทนเราได้ในอยู่ข้างๆเรา And that's intentional. อันนี้เป็นความต้องเป็นเรื่องที่ตั้งใจทำ It will not happen naturally. มันไม่ได้เกิดขึ้นโดยธรรมชาติ So when we serve, และเมื่อเรารับใช้ always prepare someone
able to serve alongside with us. เราต้องเตรียมคนที่จะมารับใช้ร่วมกับเราข้างเราไปด้วยกัน And the longer we serve, เรายิ่งรับใช้นานเท่าไหร่ the people we serve do not need us. คนที่เรารับใช้เขานั้นเขาจะไม่จำเป็นต้องพึ่งเราอีก That means you can leave anytime. หมายความว่าเราสามารถจากไปได้ The เวลา work ก็ได้ still continue งาน on. ยังคงดำเนินต่อไปโดยไม่หยุดยั้ง So the obstacles overstretched involvement เพราะฉะนั้นปัญหาอุปสรรคก็คือว่า and การ the ที่เรา close ใช้ of คนมากเกินไป internal communication. อันต่อมาคือเรื่องของการสื่อสารภายใน This is something is really painful. อันนี้เป็นเรื่องที่ปวดใจ This is a relationship. เพราะนี่เป็นความสัมพันธ์เป็นเรื่องความสัมพันธ์ This is one of the crises of Chinese church, อันนี้เป็นวิกฤตใหญ่ของคริสตจักรจีนทั่วไป especially those court leaders. The court leaders, โดยเฉพาะผู้นำที่เป็นแกนสำคัญ the pastors, the elders, and the deacons. สิทธิพิบาลผู้ปกครองแล้วก็มัคคณายก Either miscommunication or close communication. ถ้าพูดกันไม่รู้เรื่องบางครั้งก็สื่อกันผิดพลาดหรือไม่ก็ไม่ได้สื่อสารกันเลย Leaders need to communicate to each other regularly ผู้นำต้องสื่อสารต่อกันและกันเสมอเป็นประจำ and also need to communicate in the honest and humbly way. และต้องสื่อสารด้วยความสัตย์ซื่อและด้วยความถ่อมใจ Need to express your thought and feelings. ต้องแสดงออกถึงความคิดเห็นและความรู้สึกของเรา Do not assume. อย่าสมมติขึ้นเองว่า I realize a lot of Chinese church leaders always try to assume things. เพราะตระหนักว่าคริสตจักรจีนคนจีนโดยทั่วไปเนี่ยมักจะสมมติเป็นต่างคนอื่น When we hear something about a leader, โดยเฉพาะเรื่องของผู้นำนั่นแหละ or even when we see something happen in the leaders, หรือบางทีเราเห็นบางอย่างเกิดขึ้นกับผู้น then we assume ำแล้วก็สมมติเราก็ตั้งคิดจินตนาการเอง maybe he's that, blah blah blah. We assume things, แล้วเราก็มักจะมโนว่าอาจจะเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนู้น but we never communicate with the person. แต่เราไม่เคยสื่อสารพูดคุยกับเขา We do not get so-called the real answer from that person, และเราไม่เคยเข้าไปหาและขอคำตอบที่ถูกต้องจากเขา and we already draw the conclusion. แต่เราสรุปโดยข้อสรุปของเราเอง And then with that kind of a mindset, และโดยวิธีคิดแบบนี้ then we would describe this to another leaders แล้วเราก็ไปสรุปไปพูดกับผู้นำคนอื่น and create the kind of a false image and impression of the person. แล้วก็เลยไปสร้างภาพลักษณ์ที่ไม่ดีหรือว่าความประทับใจที่ไม่ดีกับคนนั้นที่เราพูดถึง This is quite unfortunate. อันนี้เป็นสิ่งที่น่าเสียดายมาก And we need to learn how to communicate with each other. และเราจะต้องเรียนรู้ของการสื่อสารด้วยกัน If you hear something about, let's say Pastor Wong, ถ้าได้ยินเรื่องอะไรกับผม Wong, right? If you hear, no Pastor, okay, I just use an illustration. If you hear something about Brother Wong, ถ้าเราได้ยินเรื่องของผม you don't assume what you hear. เราจะต้องไม่มโนว่าที่เราได้ยินนั้นเป็นเรื่องแบบที่เราคิด You just come to Brother Wong. ก็ไปหาเขาเลยแล้วก็พูดกับเขา Brother Wong, I have something that I'm not really understand. แล้วถ้าเราได้ยินมาเราก็ไปหาแล้วก็บอกว่าอาจารย์ผมไม่เข้าใจผมได้ Would ยิ you นมา please help me? ขอช่วยอธิบายหน่อยได้ไหม Yesterday I heard this, แล้วเมื่อวานนี้ได้ยินเขาพูดอะไรอย่างนี้ but I'm not sure what is this. แต่ไม่รู้ว่ามันเป็นเรื่องอะไรกันแน่ Can you help me to understand? ขอช่วยให้เข้าใจได้ไหม Ask him. ก็ถามตรงเลย Regardless who tell you that. ไม่สนใจว่าใครบอกข่าวนี้มาหาเรา If you hear something about another leader, ถ้าเราได้ยินเรื่องของผู้นำอีกคนหนึ่ง go to that person. ก็ไปหาคนนั้นเลย Or you just right away ask that brother. หรือไม่ก็ตรงนั้นเลยก็ถามคนที่บอกเราคนนั้น If the person tell you that, oh, brother Wong, so blah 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 blah, แล้วถ้าคนนั้นบอกว่าโอ้อาจารย์คนนี้ then you just confront that person แล้วก็เชิญหน้ากับเขาเลย when you hear it. แล้วได้ยินมาเมื่อไหร่ Or you hear from someone else. อ๋อได้ยินมาจากคนอื่นเหรอ Or then you go to someone else to ask. Don't tell me. แล้วพอทางนั้นก็ไปหาคนโน้นที่บอกคนละไม่ต้องมาบอกผม Just be sure what actually is the real picture. แล้วไปถามดูสิว่าอะไรคือเรื่องจริงที่เกิดขึ้น You see, this is called teamwork, นี่คือทีมเวิร์ก communication.
การสื่อสารของทีม If we do not communicate well within our leadership team, ถ้าเราไม่สื่อสารกันอย่างดีท่ามกลางทีมผู้นำ it becomes an obstacle for our church to grow มันจะกลายเป็นอุปสรรคใหญ่ของการที่ทำให้คริสตจักรเติบโต and easily misunderstanding และง่ายเลยที่จะทำให้เราเข้าใจผิดกัน or even mistrust. หรือทำให้เราไม่ไว้ใจกัน And that will become a hindrance of the church growth. อันนี้จะกลายเป็นอุปสรรคใหญ่ที่ทำให้คริสตจักรไม่เติบโต So leadership team relationship is a key. ความสัมพันธ์ของผู้นำจึงมีความเป็นกุญแจสำคัญของการเจริญเติบโตคริสตจักร Of course, this is a big leadership team. อันนี้แน่นอนเราเป็นทีมผู้นำที่ชุดใหญ่มาก But regardless, you have your own small leadership team, right? เราอาจจะมีกลุ่มย่อยของเราที่เป็นเรานำในกลุ่มของเรา And to build that kind of a trust, การสร้างความไว้เชื่อใจกันไว้ใจกันในกลุ่มของเรา always open up the communication channel. เพราะโดยการที่เราจะเปิดช่องของการสื่อสารเสมอ Let me challenge you with one thing. ขอท้าทายเราทั้งหลายสักอย่าง Learn how to develop relationship. เรียนรู้การพัฒนาความสัมพันธ์ Don't just talk about ministry. อย่าพูดแต่เฉพาะเรื่องงานที่ต้องทำภารกิจที่ท Talk about life. ำพูดถึงเรื่องของชีวิตบ้าง Talk about relationship. พูดถึงความสัมพันธ์บ้าง I found out that most of the Chinese church leaders, เพราะว่าผู้นำคริสตจักรจีนส่วนใหญ่ even we may serve alongside for more than 10, 20 years, แม้ว่าเราอาจจะรับใช้มาด้วยกันตลอด10-20 ปีก็ตาม but we don't really know each other เราอาจจะเกือบไม่เคยรู้จักกันเลย because we only talk about church. เพราะเรามีแต่พูดแต่เรื่องของคริสตจักรเท่านั้น We only talk about ministry. เราพูดแต่เรื่องภารกิจงานของคริสตจักร We don't talk about life. เราไม่ได้พูดถึงเรื่องของชีวิต Relationship is the key. ความสัมพันธ์เป็นกุญแจใหญ่ Share your life with your team. แบ่งปันชีวิตกับทีมด้วยกัน That's important. อันนี้เป็นสิ่งสำคัญ Otherwise, it will become the obstacle. ถ้าไม่นั้นแล้วมันจะกลายเป็นอุปสรรคใหญ่ Downfall of spirituality among believers. อันประการต่อมาก็คือว่าความล้มเหลวหรือการถดถอยของชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณของผู้เชื่อ And this is something that we have to take it seriously. อันนี้จำเป็นต้องดูอย่างจริงจัง We have to admit that on the average, most of our believers, they just come into church. เราต้องยอมรับว่าโดยทั่วไปแล้วผู้เชื่อทั้งหลายก็เข้ามาคริสตจักรเพียงเข้ามาในคริสตจักร Their so-called spirituality probably quite worrisome. ด้านชีวิตจากจิตวิญญาณของเขาก็น่าเป็นห่วง You'll be quite surprised to learn if you ask your member, probably 7, 8 out of 10, maybe don't even able to describe the meaning of salvation of Christ. แล้วเราจะประหลาดใจเลยถ้าเราจะถามผู้เชื่อที่เข้ามาเนี่ย7 ใน 10ก็จะตอบไม่ได้ว่าการรับเชื่อความดีชีวิตใหม่เนี่ยคืออะไร And they don't really know how to really work with Christ on a daily basis. เขาไม่รู้ว่าจะดำเนินชีวิตกับพระเยซูในชีวิตประจำวันได้ยังไง They probably have not really experienced Jesus Christ in the personal and real way. และเขาอาจจะไม่เคยมีประสบการณ์กับพระเยซูคริสต์อย่างส่วนตัวในชีวิตของเขาอย่างแท้จริง But they have been faithfully coming to the church for the past 5-10 years. แต่เขาก็ซื่อสัตย์ที่จะมาคริสตจักรทุกเดือนทุกอาทิตย์ตลอด5 ปี 10 ปีที่ผ่านมา You may be surprised that maybe 8 out of 10 never share their faith with anyone else. เราอาจจะประหลาดใจว่า8 ใน 10 คนนั้นไม่เคยประกาศหรือแบ่งปันแชร์หรือเป็นพยานคนอื่นเลยในชีวิตของเขา I say never share their faith with someone บาง else. ครั้งเขาใช้คำว่าไม่เคยบอกคนอื่นเลยถึงชีวิตหรือประสบการณ์ 8 out of 10. 8 ใน 10 คน And the figure is realistic. และตัวเลขนี้เป็นค่อนข้างเป็นจริง I mean, you can check with your members. แล้วลองเช็คดูกับสมาชิกของเรา Ask them, have you shared your faith with anyone else since you become Christian? ถามมาดูว่าตั้งแต่เป็นคริสเตียนมาเนี่ยเราเคยเป็นพยานได้แบ่งปันเรื่องชีวิตของเราของพระเยซูให้กับคนอื่นได้ And this is something we should be serious about. อันนี้เป็นเรื่องที่เราต้องจริงจัง Because faith is about living, living is about mission. เพราะว่าความเชื่อเป็นเรื่องของชีวิตการดำเนินชีวิตการดำเนินชีวิตก็เรื่องของภารกิจ If they don't do it, ถ้าเขาไม่ท because they do not how to live it out, ำเพราะเขาไม่รู้ว่าจะใช้ชีวิตอย่าง they do not how to live it out because we do not help and educate and nurture them. และเขาไม่สามารถดำเนินชีวิตใช้สอดคล้องได้เพราะเราไม่เคยสอนเขาไม่เคยช่วยเขา And then we reflect that
The way that we do church is we just get them to the church and then we put up the worship and we put up the ministry and ask them to come and join. That's it. แล้วก็เรียนเราบอกว่าการทำคริสตจักรก็คือว่านำคนเข้ามาอยู่ในคริสตจักรมานมัสการพระเจ้าแล้วก็จบแค่นั้น So it's back to what we described this morning. แล้วก็จะกลับไปสู่ภาพเดิมที่เราพูดเมื่อเช้านี้ This is how I have learned over the past 30-some years. อันนี้คือสิ่งที่ผมได้เรียนรู้ในหลายปีที่ผ่านมา I used to quite critical of my church member. ผมเคยเป็นคนที่เอาจริงคือคิดเรื่องนี้แล้วก็วิจารณ์สมาชิกในคริสตจักรของตัวเอง I feel like they are not spiritual enough. ผมบอกว่าเขาเป็นคนที่มีจิตวิญญาณไม่สูงเลย They don't really love เขา God. ไม่รักพระเจ้าเลย They love the world. เขารักแต่โลกนี้ I always make so-called remarks on them. ผมมักจะกาหน้ารถราหน้าเขาเลยว่าเขาเป็นคนแบบนี้ But for the past 5 years, แต่ตลอด5 ปีที่ผ่านมา I realized one thing. ผมตระหนักเรื่องหนึ่งว่า It is my responsibility. แท้จริงแล้วมันเป็นความรับผิดชอบของผมเอง The reason that now they have become like that is because of me. ปัจจุบันนี้เขาเป็นอย่างนี้เป็นเพราะว่าผมเองตัวฉันเอง I do not really coach them, mentor them, guide them as what the Bible has taught เพ me. ราะว่าผมไม่ได้สอนเขาโค้ชเขาแนะนำเขาว่าพระบิดาพระเจ้าไปสอนอะไรไว้ And I give them the impression that faith is something that only be done inside the church. เพราะว่าผมเพียงแต่ให้เขามีความรู้สึกเหมือนกับว่าความเชื่อก็คือการเข้ามาในคริสตจักรเท่านั้น And that's why most of our church people, they just come to church to practice their faith. That's it. ดังนั้นโดยเหตุนี้เองสมาชิกส่วนใหญ่ของเราเข้ามาคริสตจักรเพื่อจะมาฝึกฝนเรื่องความเชื่อ So the real problem lies not in them but in me. และปัญหาที่แท้จริงนั้นไม่ได้อยู่ที่สมาชิกเราแต่อยู่ที่ตัวผมเอง So I think it's important for leaders we take an honest look at ourselves. เป็นสิ่งที่จำเป็นที่เราจะต้องมองดูตัวเราเองอย่างซื่อตรงอย่างชัดเจน Why our people not really live out Christ on the daily basis? ทำไมคนของเราไม่ดำเนินชีวิตประจำวันของเขากับพระเยซูคริสต์อย่างแท้จริง Probably it's not what we have done, ไม่ใช่เป็นเพราะเราทำอะไรไป but rather what we have not done. แต่อยู่ที่ว่าเราไม่ได้ทำอะไรให้กับเขา You got it? It's not what we have done. ไม่ใช่เพราะเราทำผิดอะไร We have done a lot of things for เรา them, ทำกิจกรรมมากมาย but probably a lot of things we haven't done to help them, to nurture them, to work with them. แต่มีหลายอย่างที่เราไม่ได้ทำให้กับเขาไม่ได้ฝึกฝนเขาไม่ได้สร้างเขาไม่ได้เลี้ยงดูเขาปลูกฝังเขา And then the final thing in this section, ในหัวข้อนี้ an interruption of consistent service. คือการสะดุดในเรื่องของการรับใช้อย่างต่อเนื่อง And this one I have to talk about mentoring. อันนี้หมายถึงการเป็นพี่เลี้ยงที่ดีในการดูแล This one I have to talk about passing on the baton of service. อันนี้เป็นการมอบหมายส่งต่อหน้าที่การงานในการรับใช้ This one have to deal with our Chinese culture, อันนี้เกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมประเพณีของคนจีนเราด้วย like I described just now. ที่กำลังอธิบายไปแล้ว We hold on to a service เรามักจะยึดถือสิ่งที่เราทำ to ไว้ impress people that I am faithful. เพื่อทำให้คนอื่นรู้สึกว่าเห็นว่าเราเป็นคนที่ซื่อสัตย์ And as we retire, quote and unquote, และหลังจากนั้นพอเราต้องเกษียณหรือเราหมดประจำ the ministry retire with us. หรือว่าบางทีพันธกิจนั้นก็เลิกลาจากเราไป So there's an interruption of consistent serving. นั่นก็จะให้เกิดช่องว่างไม่มีการต่อเนื่องของการปฏิบัติรับใช้ในหน้าที่นั้น We should not so-called pass on our heritage. และเราไม่ควรจะส่งต่อไอ้พฤติกรรมหรือมรดกของเรานี้ต่อไป Let me elaborate on this one. นี่ขอขยายความตรงนี้นิด For the past 10 years, ตลอด10 ปีที่ผ่านมา among Chinese churches, ท่ามกลางคริสตจักร we always emphasize on the so-called heritage. เรามักจะเน้นมุ่ง The legacy. มรดกคือ We should pass on the legacy. เราอยากจะฝากอดีตของเราไปให้ในความเป็นของเรา I'm quite hesitant now with this kind of mindset. รู้สึกว่าเราจะต้องระมัดระวังในเรื่องนี้ในวิธีคิดแนวนี้ When someone says, I pass on the legacy, ที่บอกว่าเรากำลังมอบมรดกถัดไปให้ what actually it means is อันที่จริงมันหมายถึงอะไร there are no other way of doing ministry but my way. แต่ไม่ได้หมายความว่าเรากำลังทำภารกิจเรากำลังบอกว่า So นี่เป็นวิธีของการ my way of doing ministry have to pass on. That's called legacy. วิธีของฉันในการทำภารกิจเนี่ยฉันจะส่งต่อมอบให้ I have been in this church for 20 years. ฉันได้อยู่คริสตจักรนี้ไป20 ปีแล้ว I set up certain kind of value
principles, ฉันได้วางลักษณะโครงการต่างหลายขั้น they are good in itself. แต่ในตัวมันเองก็ดี And God bless and use และพ them. ระเจ้าก็อวยพรแล้วก็ใช้ But when I say I pass on the legacy, นะที่บอกว่าเรากำลังส่งมรดกต่อไปให้นั้น whoever succeed the ministry ใครที่จะมาต่อเนื่องถัดไป have to do it my จะ way. ต้องทำตามแบบของฉัน That's why I say I'm quite hesitant with legacy. เพราะฉะนั้นโดยเหตุนี้ผมจะบอกว่าไอ้เรื่องการส่งต่อมรดกทั้งหลายเนี่ยผมค่อนข้างไม่แน่ใจ Everyone is unique. เพราะเราทุกคนก็มีบุคลิกลักษณะของ We เรา should allow God to use a leader in a different way. และเราต้องยอมให้พระเจ้าใช้ผู้นำเนี่ยในรูปแบบที่ต่างออกไป Legacy is good in itself. เพราะว่ายาวนานหรือว่ามรดกของเราเนี่ยก็ในตัวมันเองก็ดี And God used that for that period of time. แต่พระเจ้าก็ได้ใช้ในอดีตณเวลานั้นของมัน When the time passed, และเมื่อเวลาของเราผ่านไปแล้ว a new leader comes on stage. ผู้นำใหม่ก็เข้ามาอยู่ในเวทีถัดไป That leader doesn't have to be you. และผู้นำนั้นไม่จำเป็นต้องเป็นเรา God raised this leader and God will pass on new legacy through this. พระเจ้าเลือกคนใหม่ขึ้นมาและพระเจ้าก็ให้มรดกใหม่ของพระองค์กับคนที่ And he would have his way of doing things. และพระองค์ก็จะมีวิธีที่จะทำพันธกิจของ When the times come, he step down, และเมื่อเวลามาถึงแล้วเขาต้องลงก้าวลง another leader will take on. ผู้นำคนถัดไปก็จะเอานำต่อ No need to pass on the legacy. ก็ไม่จำเป็นต้องส่งมรดกของตนเองไปให้อีก Joshua Ting is Joshua Ting. โจชัวทิงก็คือโจชัวทิง When Joshua Ting stepped down, เมื่อโจชัวทิงก้าวลงจากเวที John Ting comes up. จอห์นทิงมาใหม่ That's John Ting, it's not Joshua Ting. จอห์นทิงไม่ใช่โจชัวทิง You know what I'm saying? เข้าใจ But in Chinese church, you always say, oh, let's protect the legacy. นะคริสตจักรจีนมักจะบอกโอ้เราต้องรักษาเอาไว้ When I say interruption of consistent serving, I'm not talking about legacy. นะเมื่อผมกำลังพูดถึงว่าการว่างเว้นหรืออุปสรรคของการขัดจังหวะของการเดินหน้าถัดไปในรุ่นถัดไปไม่ได้หมายความว่าเราส่งมอบมรดกนี้ต่อ We have to prepare leaders for church for the future. หมายความว่าเราจะต้องเตรียมผู้นำรุ่นถัดไปเพื่อนำคริสตจักรในยุคถัดไป The new leader can be different from me. ผู้นำรุ่นใหม่อาจจะต่างจากเรามาก That's okay. นั่นก็โอเค So every stage or every different era of times, we have to surrender ourselves to the new leadership. ในทุกยุคทุกสมัยเนี่ยเราจะต้องยอมจำนวนในฐานะเป็นผู้นำของเรานี้ให้กับพระเจ้าให้กับรุ่นถัดไป You see, one of the painful things that I witnessed over the years in Chinese church ได้เห็นมามากมายในคริสตจักรของจีนเนี่ยอันหนึ่งที่เป็นเรื่องที่เจ็บปวดมาตลอด is Chinese leader คือผู้นำจีนคนจีนเนี่ย do not know how to pass on the baton. ไม่รู้จักวิธีที่จะส่งมอบต่อในไม้ถัดไป And when he pass on the baton, แต่เมื่อเขามอบไม้ถัดต่อให้อันนั้น would always require the person to be like him. แล้วก็มักจะเรียกร้องให้คนถัดไปนั้นต้องทำเหมือนกับเขา And same with the church leadership. และเหมือนกับคริสตจักรก็เหมือนกัน Let's say a senior pastor step down, และตัวอย่างเช่นถ้า and ศิ we บาล got ก้าว ourselves ล a ง new senior แล้ว pastor. ก็มีศิบาลคนใหม่เข้ามา And the church leaders will expect this new senior pastor just to be like the one. และผู้นำคริสตจักรก็จะบอกว่าเราอยากเห็นผู้นำศิบาลคนใหม่นี้ทำเหมือนกับคนที่ผ่านมาแล้ว That's quite unfortunate. นั้นน่าเสียดาย Shouldn't be, แล้วไม่ควรเป็นอย่างนั้น because Joshua Ting is not John Ting. เพราะว่าโจชัวทิงไม่ใช่จอห์นทิง Let John Ting be John Ting. ให้จอห์นทิงก็เป็นจอห์นทิง So the leadership need to have that kind of a shift. และผู้นำจะต้องมีวิธีคิดแบบนี้ We need to prepare, เราจำเป็นต้อง Leaders เตรียมผู้น but we also believe that God is in control. ำและเราต้องเชื่อด้วยว่าพระเจ้ากำลังทรงควบคุมอยู่เช่นกัน God use different people in different time for His purpose. พระเจ้าใช้คนในแต่ละยุคตามวัตถุประสงค์ของพระองค์ตามพระประสงค์ของพระองค์ในแต่ละยุคนั้น So these are the obstacles that would hinder a church to grow healthily. และอันนี้คืออุปสรรคทั้งหมดที่ทำให้คริสตจักรไม่ได้เจริญเติบโตขึ้น Okay, before I move on, I need to get your feedback ก่อนที่จะเดินหน้าต่อเนี่ยก็อยากจะดูว่าเรามีตอบสนองอย่างไรบ้าง because it's so
is too much for you to swallow to ก็ digest. อาจจะมากที่จะย่อยสิ่งเรื่องเหล่านี้ที่ท่านพูดไปแล้ว So any kind of feedback, comments, or question for now? มีอะไรนะข้อเสนอข้อคิดหรือว่าคอมเมนต์อะไรที่อยากจะเสนอในเวลานี้ในช่วงนี้ Any area that you feel like want me to clarify? มีด้านไหนที่อยากจะให้อธิบายเพิ่มหรือว่ามีคำถามอะไร Okay, and beginning with you, please. How to do the church with have many generations. Pardon me? This church have many generations. Okay. How to do it? A better church with many In a multi-generation setting. Okay, and you say how to do church. How to do church with multi generations. Okay. Well, every church is multi-generation. คำถามก็คือว่าเราจะดำเนินคริสตจักรอย่างไรที่มีหลายคนหลายชั่วอายุอยู่ด้วยกัน Unless the church doesn't have any history, it just begin as maybe a student ministry. อาจารย์ก็ตอบบอกว่าทุกคริสตจักรแล้วก็มีหลายชั่วอายุคนอยู่ด้วยกันยกเว้นแต่คริสตจักรใหม่ที่เพิ่งตั้งก็จะเป็นทำงานกับนักเรียนนักศึกษามาก่อน So the early stage of any church ministry probably I think should be just one generation. ในยุคแรกของคริสตจักรที่ตั้งขึ้นใหม่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแค่คนรุ่นเดียว But over the years, then you have the family, then you have multi-generation. แต่หลังจากนั้นก็ต่อมาก็เริ่มมีครอบครัวก็มีหลากหลาย And you have children coming, มีเด็กเข้ามา and you have the parents แล้ migrating. วก็มีพ่อแม่ย้ายเข้ามา So every church basically is ฉะ multi-generation. นั้นโดยทั่วไปแล้วคริสตจักรทุกคริสตจักรก็มีหลากหลาย And I think that's quite biblical too. อันนี้เป็นคำสอนของพระบิดาด้วย The church is a family of God. เพราะว่าคริสตจักรเป็นครอบครัวของพระเจ้า So the thing is, และประเด็นก็คือว่า as leaders, ในฐานะที่เป็นผู้น we also have the kind of multi-generation mindset. ำและเราจะต้องมีแนวคิดที่เห็นภาพของการรวมกันของหลายชั่วอายุคน The purpose is to help our people to become disciples of Christ for the expansion of His kingdom. และวัตถุประสงค์ของเราก็เพื่อจะสอนให้คนเหล่านี้เนี่ยเป็นสาวกของพระเยซูคริสต์เจ้าเพื่อขยายอาณาจักรของพระองค์ So we have to focus on the core value. และเราจำเป็นจะต้องมุ่งเน้นในเรื่องของประเด็นสำคัญของค่านิยมนี้ Sunday school อย่างระวีวารศึกษา is also discipleship. ก็เป็นการสร้างสาวก Teenager ministry also discipleship. การดูแลเยาวชนก็เหมือนกันก็เป็น Youth การสร้างสาวก ministry, adult ministry, senior ของ ministry ผู้ also ใหญ่ discipleship. ของผู้อาวุโสก็เหมือนกันในการเป็นการสร้าง Choir เชิญ discipleship. นักร้องคณะนักร้องเหล่านี้ก็เป็นการสร้างสาวก Any type of ministry in the church is always discipleship based. พันธกิจหน้าที่การงานทั้งหลายในคริสตจักรก็เป็นพื้นฐานอยู่ที่การสร้างสาวก So this will be the common focus. อันนี้คือแนวร่วมที่เราคิดต้องเน้น Then ด้วย for the delivery channel, และส่วนการที่จะนำไปใช้นำไปปฏิบัติเอาไปทำได้อย่างไร then we have to recognize the difference ตรงนี้เองที่ between ทำให้เราจะต้อง generations. มาแยกแยะออกว่าแต่ละยุคแต่ละสมัยแต่ละคนเนี่ยในวัยต่างกันเนี่ยมีความแตกต่างกัน When you sing with the children, เมื่อเราร้องเพลงกับเด็ก that's called generation gap. เราก็บอกว่ามี generation gap มีช่องว่างวัยระหว่างวัย You don't teach your 3-4 years Sunday school kids, say, okay, let's sing together. เราคงไม่สอนเด็กอายุ 3-4 ขวบบอกว่าให้เรามาร้องเพลงด้วยกัน We only sing this kind of song. เราจะร้องเพลงแบบนี้อย่างเดียว You don't sing other hymns. เราจะไม่ร้องเพลงอื่นเลย Okay, let's sing holy, holy, holy. ให้ร้องเพลงแต่สรรเสริญเท่านั้น Okay, we say holy, holy, holy. And we teach our 3-4 years old to sing this song, this hymn. แล้วเราก็สอนเด็กของเรา 3-4 ขวบให้ร้องเพลงสรรเสริญ There's nothing wrong with that. อันนี้ไม่ใช่เรื่องผิด But again, we have to acknowledge the difference between multi-generation. แต่เราจะต้องตระหนักถึงมีความหลากหลายของวัยที่อยู่ด้วยกัน So the delivery channel will be different. การนำเสนอการนำออกไปใช้เนี่ยก็มีรูปแบบที่ But the core value is the same, is discipleship. และกุญแจสำคัญที่เหมือนกันประเด็นสำคัญหลักของมันก็คือการส How ร้าง to สาวก help our people, regardless what age, they become more Christ-like, become disciples of Christ. เราจะช่วยสมาชิกสาวกของเราให้เป็นสาวกของพระเยซูคริสต์เจ้า Not inside the church, but also outside the ไม่ว่าวัย church. ไหนทั้งคนที่ไหนและคนที่นอกคริสตจักร So the leaders need to have that kind of a mindset. และผู้นำจะต้องมีแนวคิดวิธีคิดแบบนี้ You see, when we deal with younger generation, และเมื่อเราเข้าไปทำงานกับคนหนุ่มสาวหรือคนที่อายุน้อยกว่า we have to acknowledge that they think differently, เพราะเราต้องยอมรับว่าเขาคิดไม่เหมือนเรา right? They think differently. เขาคิดไม่เหมือนเรา You are 50 years old,
เราตอนนี้อายุ50แล้ว and he's only 15. ก็อายุ15 You don't talk like that. You immature. เราจะบอกว่าเอ้ยนี่เด็กเกินไป He's 15. เขา What do you expect? 15แล้วคาดอะไรคาดหวังอะไรว่าเขาจะ And help him to เรา grow, เราต้องช่วยเขาโตขึ้น to accept, เพื่อจะเข้าใจ to coach, ที่จะโค้ชเขาที่จะเลี้ยงดูเขา and eventually he will change. ในที่สุดแล้วเขาก็จะเติบโตขึ้นเขาเปลี่ยนไป Change to be more mature. เพื่อเขาจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ขึ้น So I think for multi-generation issues, most of the time it's because we have our mindset, การที่มีหลากวัยอยู่ด้วยกันเนี่ยส่วนใหญ่แล้วปัญหา and then we impose our values แล้วเราก็มักจะวางว่าต้องเป็นรูปแบบที่เรา without really understand โดยที่เราไม่เข้าใจ where they are coming from. ในว่าเข้ามาจากมุมไหนจากจุดไหน Just like parenting, เหมือนกับการเป็นพ่อแม่ the same thing. ทำนองเดียวกัน Maybe we are right, บางทีเราจะเป็นเราก็ถูกก็ได้ maybe they are wrong, บางทีเขาอาจจะผิดก็ได้เด็กเลย but it's a process of learning from wrong to right, แต่มีกระบวนการทางการเรียนรู้จากผิดพลาดมาสู่ความถู and ก we ต้อง allow that process to happen. เราจะจำเป็นจะต้องเปิดช่องให้มีกระบวนการที่สิ่งนั้นจะเกิดขึ้นได้ If we do not allow our children to fail, ถ้าเราไม่เปิดช่องให้เด็กของเราลูกของหลานของเราเรียนรู้การผิดพลาดได้ our children never walk. เด็กลูกของเราจะไม่มีเดินไม่เป็นแน่นอน You know what I'm saying? ไม่เข้าใจใช่ไหม So the delivery channel, I think, is important, การที่จะนำเสนอการเข้าไปเกี่ยวข้อง but I think the mindset will be the key. แต่วิธีคิดของเราเป็นกุญแจใหญ่ So before we can talk about the delivery channel, the methodology, I think it's our mindset. การที่ก่อนที่เราจะพูดถึงวิธีการเนี่ยเราต้องพูดถึงวิธีคิดของเราก่อน So the leaders need to come together ผู้นำต้องเข้ามาหากันก่อน to deal with the core issue first. มาจัดการเรื่องกุญแจสำคัญแกนของมันก่อน Hopefully that makes sense. Thank you. Yes. So just only a short question. You said this morning about your observation on the behavior of a Chinese church about preaching. So when you say about worship, and the focus is, most of the congregation tend to be like preaching focus. So why is that? Is there any explanation on that? Because it happens not only in Sapan Leung. I think it's worldwide Chinese. So just curious, is there any explanation why Chinese people being like that, or is there any underlying explanation or underlying factors, and is there any specific treatment on that or help? I think that is very quite tough issue to change. Great. I believe the last time I was here, I touched on a little bit on this issue. จำได้ว่าครั้งที่แล้วที่มาเนี่ยก็ได้พูดเรื่องนี้ไปบ้าง The reason that Chinese church tend to focus on preaching ที่คริสตจักรจีนเนี่ยมักจะเน้นเรื่องของการเทศนา have to do with our culture. เกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมของเรา Chinese culture focus on knowing. เพราะว่าวัฒนธรรมของคนจีนเนี่ยจะเน้นเรื่องความรู้ I mean, like parents, เหมือนกับพ่อแม่ที่เราเป็น we always concern whether our student doing well in school. เราก็จะห่วงใยเรื่องว่าลูกของเราจะเรียนหนังสือดีไม่ดีในโรงเรียน I would say most of the parents here, นั่นก็คนที่เป็นพ่อแม่ที่นี่ส่วนใหญ่ if you have the option and the ability, ถ้าเรามีเราสามารถทำได้แล้วก็เรามีกำลังพอ you will send your kids to only good school. เรา Good จะส่ง school. ลูกหลานของเราไปโรงเรียนที่ดีที่สุดเท่าที่เราทำได้ Agree? เท่านั้นใช่ไหม I believe most of you do that. เชื่อว่า There's nothing wrong with that. ไม่ใช่เรื่องผิด Because we are really focused on knowledge เพราะว่าเรามุ่งเน้นเรื่องของความรู้โรงเรียน and get good โรงเรียน grades. ดีลงคะแนนดี Because we believe one thing, เพราะเราเชื่ออย่างนั้น knowledge is important ความรู้เป็นสิ่งที่สำคัญ and knowledge is power. เพราะความรู้คืออำนาจ Knowledge will bring you a lot of เพราะ opportunities. ความรู้จะนำมาซึ่งโอกาสมากมาย Knowledge will make you feel good about yourself. ความรู้จะทำให้เรารู้สึกดีมีความมั่นใจในตัวเอง And knowledge will bring other people respect to you. แล้วก็ความรู้จะนำให้คนอื่นเนี่ยนับถือยกย่อง So we have to study well. เพราะฉะนั้นเราต้องเรียนรู้ให้เรียนให้เก่ง And nothing wrong with that. อันนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องผิด But the focus on knowing แต่การที่จะมุ่งเน้นเฉพาะความรู้ eventually have to do with one thing, นั้นซึ่งในที่สุดมันก็ต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องเดียวเรื่องหนึ่ง ego. คืออีโก้ของเรา
right? You want people to look up to you. เพื่อเราต้องการให้คนมองที่เรายกย่อง Pastor Wong is a PhD. โอ้คนนี้ได้ PhD ได้ Oh, that's different. อันนี้ต่างไปเลย Joshua Ting is only elementary school. เราเชิญติงจบชั้นประถมเท่านั้นเอง So immediately you feel something inferior เราจะรู้สึกโอ้อย่างนี้เราก็แย่แล้ว because my knowledge base. เพราะว่าเรายืนอยู่บนพื้นฐาน I feel ของความรู้ inferior เพราะเรารู้สึกเป็น Oh, because I'm a PhD, เพราะว่าผม I มี feel PhD superior. ผมมี PhD So ผมรู้สึกยิ่งใหญ่ knowledge กว่า itself it becomes a kind of indicator of worth of a person. ความรู้เลยกลายเป็นเครื่องวัดคุณค่าของชีวิตของคน And this is Chinese culture. อันนี้เป็นวัฒนธรรมของคนจีน And because of that, so whenever if our children really doing well in school, we feel, นั้นถ้าลูกหลานของเราเรียนหนังสือได้ดีโอ้เราสึกภูมิใจ oh, my children goes to USA, โอ้ลูกของเราไปอเมริกา not Bangkok, โอ้ไม่ใช่เรียนอ USA. เมริกาเลย That feels different. เรารู้สึกพิเศษ So it has to do with ego. มันเกี่ยวกับอีโก้ของเรา When with that kind of a Chinese mindset, นี่เป็นคล้ายแนววิธีคิดของคนจีน then knowledge plays a vital role in our spirituality. แล้วกลายเป็นว่าความรู้เนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องมีบทบาทสำคัญทางด้านจิตวิญญาณของเราด้วยมีอิทธิพลต่อ Because we believe that knowing is so important. เพราะว่าเราเชื่อว่าความรู้เนี่ยสำคัญมาก So we have to study the Word of God. ถ้าเราจำเป็นต้องศึกษาพระวจนะของพระเจ้า We have to memorize, เราจำเป็น recite ต้องท่อง the จำ scriptures, แล้วก็จำพระคำของพระองค์ do Bible studies, ต้องศึกษาพระคัมภีร์ and of course we like to hear the sermon. แน่นอนเราอยากฟังคำเทศนา Because the more you know, เพราะว่าเรารู้มากเท่าไหร่ the more spiritual you are. เราก็จะเป็นคนที่มีจิตวิญญาณสูงเท่านั้น So with that kind of mindset, และด้วยวิธีคิดแนวนี้ what is important? สิ่งที่สำคัญคืออะไร Listen to God's Word. คือการฟังพระวจนะพระสุรเสียงของ So พระเจ้า knowing God's Word is so important. การรู้จักพระคำของพระเจ้าจึงสำคัญ Again, nothing wrong with that. อันนี้แน่นอนอันนี้ไม่ใช่สิ่งที่ผิด But the catch is, แต่ประเด็นของมันก็คือ eventually, ในที่สุดแล้ว we equate the knowing of God's Word with true spirituality. ก็คือเราเอาการรู้จักมีความรู้เรื่องของพระเจ้ามาเท่ากับTrue spirituality. ถือออกของจิตวิญญาณของความสูงส่งของจิต So if a person knows the Bible well, แต่ถ้าใครรู้พระคัมภีร์ดี if the person can teach the Bible ถ้า well, คนนั้นสอนพระคัมภีร์ได้ดี if a person can preach the ถ้า Bible คนนั้น well, เทศนาได้ดี we equate these people as spiritual. เราจะบอกว่าเขาเป็นคนที่มีจิตวิญญาณสูง It may be, หรืออาจจะเป็นไปได้ว่า but most of the time it may be not. อาจจะเป็นไปได้ในแนวนี้แต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วไม่เป็นอย่างนั้น Because knowing is not really about spirituality. เพราะว่าความรู้ไม่ได้หมายความว่ามีจิตวิญญาณสูง So for typical Chinese Christian, we always like to focus on knowing. เพราะฉะนั้นในสำหรับคนจีนแล้วส่วนใหญ่เราก็ไปมุ่งเน้นเรื่องความรู้ And the other thing is because within our Chinese culture, we always focus on teaching. เพราะในวัฒนธรรมประเพณีของคนจีนเนี่ยก็จะมักเน้นเรื่องการสอน That's our culture. The way to learn is teaching. อันนี้วัฒนธรรมของเราในการเรียนรู้ก็คือการสอน You see, for Chinese children, เพราะเด็กๆเขาลูกคนจีน when we grow, เมื่อเราโตขึ้น most of the time we grow through by our parents' teaching. และเราเติบโตขึ้นโดยพ่อแม่เราสอนเรามาตลอด Parents, most of Chinese parents, we do not really show our children how to grow. เราส่วนใหญ่เราเป็นพ่อแม่คนจีนแต่เราไม่แสดงเขา That ว่าเขา means จะโตได้ยังไง we do not really help our children by our examples, but we are by teaching. เราไม่ค่อยได้สอนเขาโดยการแสดงชีวิตของเราให้เขาเห็นกัน And with that kind of a learning mindset, นั้นการวิธีเรียนของเรา as we come to the church, เมื่อเรามาถึงคริสต we จักร expect we are being taught. นั้นเราก็คาดหวังว่าเราจะต้องมารับคำสอน So we don't expect the people that really will walk with us เราไม่ได้คาดหวังให้คนจะเดินไปกับเรา and show us with his life. เพื่อแสดงให้เราเห็นถึงชีวิตของเขา Because our parents don't do that with us most
most of the time. พ่อแม่เราก็ไม่ค่อยได้ทำแบบนี้กับเรา So all this have to do with our culture. อันนี้เกี่ยวข้องกับวัฒนธรรม So eventually when we accepted Christ, และในที่สุดเมื่อเรารับเชื่อในพระเยซู we คริส come ต์ to the church. เรามาคริสตจักร We don't expect the pastor will walk with us through our life. และเราก็ไม่คาดหวังให้ศิบาลมาเดินกับเราตลอด We do not expect our deacon to walk with us, show us how to live a Christian life. เราก็ไม่คาดหวังให้มันยกมาเดินดำเนินกับเราช่วยเราที่จะเดินไป But we expect him to teach me. แต่เราคาดหวังให้เขามาสอนเรา That's a kind of our culture. อันนี้เป็นส่วนหนึ่งเกี่ยวข้องกับวัฒนธรรม It's not a matter of wrong or อัน right, นี้อีกครั้งหนึ่งจะบอกว่าไม่เกี่ยวกับว่าผิดถูก but somehow it makes us focus on teaching and listening to the preaching. แต่มันทำให้เรามุ่งหาการสอนแล้วก็ฟังคำเทศนา And we thought we know, and we are. และเราคิดว่าเรารู้ดังนั้นเราถึงได้มีชีวิตเป็นเหมือนที่เรารู้ But in reality, แต่ในความเป็นจริง when life is faced with difficulties, เมื่อชีวิตต้องเผชิญกับความยากลำบาก with temptation, ด้วยการทดลอง then most of us we just stumble หลายคนถึงล้มลง because we only know, เพราะเราแค่รู้ในสมอง but there is no real transformation. แต่ไม่ได้รับการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง Preaching in worship service is a necessity. It's also biblical. การเทศนาในการนมัสการเป็นสิ่งที่จำเป็นสำคัญและสอดคล้องกับพระบิดา But we have to challenge our people. แต่เราต้องท้าทายคนของเรา It must be an integrated whole. เราจะต้องเป็นคนบูรณาการครบถ้วนทุกอย่าง The knowing, the doing, and the being of spirituality. คือการรู้แล้วก็การมีชีวิตเป็นอยู่แล้วการมีชีวิตความจริงอย่าง This is a huge topic. อันนี้คือหัวข้อใหญ่ We don't have time to go through because now is the time for tea time. เราไม่มีเวลาที่ไปถึงตรงเรื่องนี้ It's 3 o'clock now.